สวัสดีครับก็อยู่กับผมในเกมใช่แล้วครับนี่คือเกม Ark Survival Evolved เกมที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถฆ่าคุณได้ไม่ว่าจะเป็นปลาปีนลันย่าปลากระเบนไดโนเสาร์ขาแว้นหรืออาจจะเป็นไดโนเสาร์ที่ลืมตัดเล็บก็เป็นได้ก็ตัวผมกับคุณแฟนนะครับจะมาเอาชีวิตรอดเป็นเวลา100วันในเกมSurvival Evolved นะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นก็ฝากช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับเพราะว่ามันกดฟรีแล้วก็กดแค่คนละทีก็พอนะครับแต่ถ้าใครใจดีก็สามารถกดติดตามได้เช่นกันนะครับเพื่อที่ช่องเล็กๆนี้จะได้เติบโตต่อไปในอนาคตครับเพราะถ้าช่องผมโตช่องผมก็จะไม่เล็กนั่นเองโอเคพูดกันมาพอแล้วก็ไปเริ่มที่เซตติ้งกันดีกว่าก็ตัวผมจะขออนุญาตปรับเฉพาะวันเวลาในเกมนะครับปรับเป็นประมาณ20นาทีในชีวิตจริงเท่ากับ1วันในเกมนะครับกับอัตราการเทมไดโนเสาร์หรือว่าการจับไดโนเสาร์นะครับเป็นประมาณ2เท่าของตัวเกมนะครับผมส่วนค่าอื่นผมจะไม่ยุ่งเลยนะครับก็เอาเป็นว่าสาธยายมากันเยอะพอสมควรแล้วไปรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้พร้อมกันเลยนะครับเปิดมาก็ทำการสร้างตัวละครให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็ผมกับคุณแฟนนะครับจะเลือกที่เกิดเป็นบริเวณเซาท์โซน3นะครับผมวงเล็บ easy เพราะน่าจะเป็นโซนที่ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับสำหรับการเอาชีวิตรอดในวันแรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับนั่นก็คือการฟาร์มทรัพยากรพื้นฐานของเกมโดยเกมนี้นะครับทรัพยากรพื้นฐานนั่นก็คือไม้ฟางหินและก็ฟินนะครับผมว่าแต่ไอ้ตรงที่อยู่ข้างหน้าผมนี่มันอะไรครับเนี่ยผมเลือกโซน easy ไม่ใช่เหรอครับทำไมมีไอ้ตัวแบบนี้อยู่แถวนี้ด้วยก็แน่นอนนะครับว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาจะต้องจัดการพวกมันก็หนีสิครับรออะไรแล้วผมกับคุณแฟนก็วิ่งมาพบกันในที่สุดนะครับผมก็เลยทำการชวนคุณเธอเพื่อเข้าปาร์ตี้นะครับซึ่งการเข้าปาร์ตี้ด้วยกันก็จะทำให้เราแชร์ EXP ด้วยกันนะครับผมเกมนี้ EXP ก็เอาไปอัพเลเวลนะครับแล้วก็เอาไปอัพแต้มวิจัยพวกสิ่งประดิษฐ์ต่างๆด้วยและตอนนี้ผมก็มีปิกแอคอันแรกของเกมนี้แล้วนะครับก็จะช่วยทำให้ผมฟาร์มทรัพยากรพื้นฐานง่ายขึ้นนะครับผมดีกว่าเอาหมัดไปต่อยนะครับและเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็หมดไปกับการฟาร์มนะครับจนกระทั่งในจังหวะที่ผมกำลังจะใช้หอกแทงไดโนเสาร์ตัวหนึ่งครับอยู่ดีมันก็หันมากระโดดใส่ผมนะครับแล้วก็ทำการขโมยเบอร์รี่ของผมไปนะครับและกลายเป็นว่ามันเป็นการเทมไดโนเสาร์ตัวนี้ไปโดยปริยายนะครับเอาก็เลยงงนะครับอยู่ดีก็ฟุกได้ไดโนเสาร์มาเลี้ยงเฉยๆเลยนะครับตอนนี้ก็ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับมีชื่อสายพันธุ์ว่าเพโกมัสแทร็กนะครับก็ผมไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็เอาชื่อนี้แล้วกันก็ไอตัวนี้สามารถเอาขึ้นไหล่แบบนี้ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วพอได้ไดโนเสาร์มาก็ยังคงฟาร์มต่อไปนะครับและอยู่ดีก็เกิดเหตุการณ์แบบเดิมเลยนะครับผมอยู่ดีก็มีตัวมาขโมยเบอร์รี่ผมไปอีกแล้วแล้วกลายเป็นว่าผมได้ไดโนเสาร์ถึง2ตัวจากความฟุกก็เรียกได้ว่าคงโชคดีพอสมควรแล้วมั้งครับและในช่วงเริ่มจะเย็นนะครับผมก็ทำการสร้างกล่องใบแรกของเกมนี้ขึ้นมาก็สามารถเอาของไปยัดใส่กล่องได้นะครับคุณผู้ชมและพอเริ่มมืดก็ทำการก่อแคมป์ไฟขึ้นมานะครับคุณแฟนก็มาอยู่ด้วยในคืนนี้แล้วก็ตอนกลางคืนของเกมนี้ไม่ได้น่ากลัวเหมือน Don't Starve Together นะครับก็สามารถวิ่งออกห่างจากกองไฟแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับผมแต่ว่าแค่มันมืดเองก็พกทอร์ชไปด้วยนะครับหรือว่าคบไฟไปด้วยกลางคืนนี้ผมก็ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการเก็บเบอร์รี่นั่นเองนะครับวันที่2คุณแฟนผมก็ได้ทำการสร้างบ้านที่ทำมาจากฟางเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราวสำหรับในช่วงตอนนี้ไปก่อนนะครับผมก็อันนี้คือสภาพบ้านฟางนะครับคุณแฟนผมก็เพิ่งสร้างเมื่อคืนนะครับผมตอนที่ผมไปหาเบอร์รี่กับหาไฟเบอร์มาให้คุณเธอและด้วยความที่ว่าเบอร์รี่เกมนี้มันกินไม่อิ่มนะครับผมก็เลยทำการล่าไดโนเสาร์ตัวแรกของเกมนี้กันเหยื่อของเรานะครับนั่นก็คือเจ้าดิโมโพดอนที่บินอยู่แถวนี้นั่นเองก็สามารถจัดการด้วยหอกอย่างอีซี่นะครับผมไม่ต้องห่วงก็ได้เนื้อได้หนังมาเป็นผลตอบแทนในการล่านะครับผมจากนั้นการล่าก็ยังคงมีต่อไปนะครับผมรอบนี้ผมได้ทำการมาล่าเจ้าดิโมโพซอนะครับก็จัดการไม่ยากนะครับผมคุณผู้ชมก็แน่นอนนะครับว่าผมยังคงออกล่าหาเนื้อรับประทานต่อไปนะครับเพราะเหยื่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าดิโมโพซอนี่ครับเพราะว่ามันล่าค่อนข้างง่ายในช่วงต้นเกมเมื่อเทียบกับไดโนเสาร์ตัวอื่นนะและเกมนี้ในน้ำเราก็สามารถลงไปได้นะครับไม่ว่าจะลงไปหาของหรือลงไปล่าก็ตามผมก็เลยลองเปลี่ยนบรรยากาศลงมาล่าปลาในน้ำดูบ้างนะครับผมก็ล่าไม่ยากเหมือนกันนะครับแต่ในระหว่างที่ผมกำลังทำการออกฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะครับคุณแฟนผมก็เกิดปัญหาขึ้นคุณแฟนของผมนั้นได้ถูกปลาปิรันย่าแถวฐานกัดตายนะครับผมแล้วก็เธอพยายามขอร้องให้ผมไปช่วยเธอเพื่อทำการกู้ซากแล้วก็กู้ของตัวละครเก่าของเธอก็แน่นอนนะครับว่าคุณแฟนร้องขอมาเราก็ต้องรีบไปช่วยถูกไหม
และด้วยความห้าวของเจ้าปลาปิรันย่าตัวนี้มันก็ได้ทำการพุ่งใส่ผมกับคุณแฟนที่ยืนอยู่ตรงริมฝั่งทะเลนะครับและจากนั้นผมก็ได้ใช้หอกแทงมันแล้วก็ไดโนเสาร์ที่ผมได้เทมมา2ตัวก่อนหน้านี้ก็ลุยลงน้ำเพื่อไปฟัดกับปิรันย่าในน้ำเลยครับโอ้โหสุดยอดไปเลยครับน้อง2ตัวนี้แต่แล้วเจ้าปิรันย่าตัวนี้ก็ได้หมดลมหายใจผมจึงทำการดำน้ำเพื่อไปลากซากมันขึ้นมาที่ฝั่งนะครับจากนั้นคุณแฟนผมที่กำลังหัวร้อนอยู่ก็ได้ทำการใช้ปิกแอคทุบซากเจ้าปิรันย่าตัวนี้จนสลายหายกลายเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับผมและคุณแฟนผมก็ได้กล่าวไว้ว่าต่อให้คนทั้งโลกจะให้อภัยปิรันย่าตัวนี้แต่เธอไม่ให้อภัยนะครับดังนั้นมันต้องกลายเป็นปุ๋ยยังไงฮะคุณแฟนผมนี่ตอนนี้กำลังตัวร้อนเลยครับและผมกับคุณแฟนก็ใช้เวลาในโซนที่เหลือของวันนี้หมดไปกับการอยู่ที่ฐานนี่แหละครับจนกระทั่งอยู่ดีๆก็มีไอ้นกเปรตนะครับมันมาทำการขโมยของจากตัวคุณแฟนผมไปแล้วก็พยายามบินวนอยู่เหนือหัวของคุณแฟนผมนะครับแล้วผมกับคุณแฟนตอนนี้ก็ยังไม่มีอาวุธระยะไกลในการปราบนกเปรตนี้นะครับก็เลยจำเป็นต้องรอให้มันบินลงมาใกล้ๆและใช้หอกแทนศึกนี้ก็ลากยาวจนถึงเช้าเลยนะครับวันที่3ศึกระหว่างผมบวกคุณแฟนและไอ้นกเปรตก็ยังคงดำเนินต่อมานะครับจนกระทั่งผมนึกได้ว่าตัวละครผมก็เลเวลพอสมควรแล้วเลยทำการเรียนสูตรครับเขาเรียกว่าอะไรหนังกระติกครับใช่หนังกระติกแล้วก็ทำการสร้างมันขึ้นมาครับผมและนี่ก็คือหนังกระติกอันแรกของเกมนี้แล้วผมก็ได้ทำการเอาหนังกระติกนะครับบรรจุลูกกระสุนหินระดมยิงไปที่ไอ้นกเปรตตัวนี้นะครับและสุดท้ายไอ้นกเปรตนี้ก็ได้ทำการล่วงลงสู่พื้นดินแล้วก็ตายไปในที่สุดครับผมและคุณแฟนของผมที่กำลังหัวร้อนนะครับก็ได้วิ่งมาทำการเอาหอกจิ้มมันไป1 ทีนะครับเพื่อระบายความโกรธแค้นของคุณเธอแล้วเธอก็วิ่งกลับไปนะครับผมจากนั้นผมจึงใช้ขวานจามที่เจ้านกตัวนี้ให้กลายเป็นปุ๋ยไปนะครับแล้วผมก็ได้หนังกับเนื้อมาพอสมควรเลยและด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมมีหนังกระติกเป็นอาวุธที่สามารถมอบค่าเขาเรียกว่าไงค่าสตันค่าสลบหรือว่าแล้วแต่ใครจะเรียกครับผมขอเรียกเป็นค่าสลบแล้วกันนะครับในเกมนี้ผมจึงได้ทำการเอาหนังกระติกนะครับไประดมยิงเจ้าไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าดีโรโพซอร์นะครับผมแล้วก็ทำการยิงจนมันสลบแล้วก็เอาเนื้อยัดปากมันนะครับเพื่อที่จะเป็นการเทมมันมานั่นเองหลักการเทมหรือว่าจับไดโนเสาร์ของเกมนี้ก็ไม่ยากนะครับตีหัวให้สลบแล้วก็เอาเนื้อยัดปากแค่นั้นเองครับง่ายๆแล้วผมก็ได้เจ้าดีโลโพซอร์ตัวนี้มาเป็นพรรคพวกคนใหม่ของเราแต่จะจับตัวเดียวมันก็แปลกๆใช่ไหมครับดังนั้นผมจึงออกล่าไม่ใช่ออกล่าสิออกไล่เอาดังกระติกยิงหัวเจ้าดีโลโพซอร์ตัวอื่นที่อยู่แถวฐานต่อเลยนะครับผมและก็ได้น็อตมาเป็นพรรคพวกในที่สุดนะครับตอนนี้ก็มีดีโลโพซอร์2ตัวแล้วเราจะมาดูอนุภาพการต่อสู้ของน้องดีโลโพซอร์ทั้ง2ตัวนี้กันซึ่งเหยื่อทดลองของเรานั่นก็คือเจ้าดีโลโพซอร์ที่เป็นไดโนเสาร์ทั่วไปแถวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าให้เผ่าพันธุ์เดียวกันจัดการเผ่าพันธุ์เดียวกันนี่แหละสุดยอดไปเลยภาพก็จะเป็นไปตามที่เห็นเลยนะครับผมจากนั้นผมก็ได้ทำการนำน้องดีโลทั้ง2ตัวนี้มาจอดไว้ที่ฐานนะครับเพื่อคอยคุ้มครองคุณแฟนผมเวลาเธอทำของแถวฉานวันที่4ตอนนี้คุณแฟนผมเริ่มบ่นว่าอยากได้ลูกหาบมาช่วยขนของในการสร้างฐานนะครับผมจึงพาคุณเธอออกมาหาจับไดโนเสาร์ที่คิดว่าพอจะเป็นลูกหาบให้คุณแฟนผมได้นะครับและนั่นก็คือน้องพาราซอร์ตัวนี้นั่นเองแต่ว่าด้วยความที่น้องพาราซอร์ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ที่วิ่งหนีค่อนข้างเร็วนะครับคุณแฟนผมจึงทำการโยนโบล่าเพื่อล็อกขาไม่ให้น้องวิ่งก่อนและจากนั้นผมก็ใช้กระบองนะครับในการบ้องหัวน้องให้น้องสลบและพอน้องสลบแล้วเราก็เอาเบอร์รี่ยัดปากน้องนะครับผมเป็นไงหลักการจับไดโนเสาร์ของเกมนี้เข้าใจง่ายดีไหมครับและแน่นอนครับว่าตัวเดียวมันไม่พอที่จะเอามาช่วยคุณแฟนผมหาบของนะครับต้องมีอีกตัวที่2ด้วยก็ใช้หลักการเดิมนะครับก็คือโยนโบล่าแล้วก็บ้องหัวน้องเหมือนเดิมและเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็ฟาร์มดีครับมันเพิ่งแก้วันแรกๆเลยเราต้องฟาร์มเป็นหลักอยู่แล้วถูกไหมคุณผู้ชมวันที่5ด้วยความที่ตอนเช้านี้นะครับมีแอร์ดรอปตกมาแถวๆบริเวณฐานที่ผมกับคุณแฟนอยู่ผมจึงทำการวิ่งไปเก็บแอร์ดรอปนะครับแล้วก็พบว่ามีอุปกรณ์เขาเรียกไงอุปกรณ์ใช้ชีวิตพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นปิกแอคขวานหอกหนังกระติกครบเลยนะผมก็เอามาเก็บไว้ที่ฐานก่อนแล้วการใส่กล่องไว้แล้วก็ตอนนี้ผมเรียนสูตรสร้างธนูแล้วก็ลูกธนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้มีธนูใช้แล้วนะครับเริ่มมีความเป็นผู้มีอารยธรรมขึ้นมาบ้างแล้วผมก็วิ่งออกไปทางขวาของฐานนะครับเพื่อไล่ฟาร์มแล้วก็เปิดแผนที่สักเล็กน้อยนะครับแต่ก็ต้องขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าเกม ARK มันไม่เหมือน Don't Starve Together นะครับที่จะสามารถวิ่งสำรวจได้ทั้งแมปขนาดนั้นในช่วงวันแรกๆเกมนี้ถ้าเราวิ่งสำรวจมัวซัวเราอาจจะตายแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้วิ่งเปิดแมปมากเมื่อเทียบกับตอนเล่น Don't Starve นะครับในช่วงวันแรกผมจะรอให้ผมมีไดโนเสาร์ที่แข็งแกร่งหรือว่ามีของที่ดีก่อนนะครับถึงจะเริ่มสำรวจแบบจริงๆจังๆก็ถ้าใครคาดหวังว่าใน100 วันนี้ผมจะเปิดทั้งแมปหรือว่าจะไปตีบอสที่เป็นบอสของแผนที่นี้ก็อาจจะผิดหวังนะครับก็ต้องกราบขออภัยไปด้วยและในระหว่างที่ผมวิ่งสำรวจไปทางขวาเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็ได้พบกับ
Hello there. อุปสรรคชิ้นใหญ่ที่คอยเบรกผมไม่ให้ไปสำรวจทางขวาต่อนั่นก็คือเจ้าไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าเทลิซิโนซอร์นะครับซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่มีเล็บยาวที่สุดในเกมนี้ซึ่งการที่ผมจะวิ่งฝ่าเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ไปนั้นเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมจึงเลือกที่จะทำการหันหลังกลับแล้วไปที่ฐานดีกว่าแถวเนี้ยแม่งเถื่อนและพอกลับมาถึงที่ฐานผมก็ได้เริ่มทำโปรเจกต์ปลูกต้นเบอร์รี่นะครับผมซึ่งเบอร์รี่ที่ผมจะปลูกในเกมนี้นะครับเป็นเบอร์รี่ดำซึ่งเบอร์รี่ดำก็เป็นส่วนผสมสำคัญในการเอาไปทำยาสลบเพื่อเอาไว้มอมไดโนเสาร์นะครับผมก็ถือว่าเป็นเบอร์รี่ที่สำคัญที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้แต่ประเด็นสำคัญเลยนะครับณตอนนี้นั่นก็คือผมไม่มีเมล็ดของไอ้ต้นเบอร์รี่ดำนี้ครับเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็เลยหมดไปกับการไล่เก็บเบอร์รี่เพื่อหาเมล็ดของไอ้ต้นเบอร์รี่ดำเนี่ยซึ่งแน่นอนนะครับว่าทั้งคืนนี้ผมก็ยังหาไม่เจอวันที่ 6 ภารกิจในการตามหาเมล็ดของต้นเบอร์รี่ดำก็ยังคงดำเนินต่อไปเรียกได้ว่าเกือบทั้งวันเลยนะครับแต่ก็ยังหาไม่เจอครับคุณผู้ชมอะไรมันจะหายากปานนั้นวันที่ 7 ภารกิจหลักในช่วงเช้ายังคงเหมือนเดิมนะครับตามหาเมล็ดของต้นเบอร์รี่ดำต่อไปแม่งก็ยังไม่เจอครับทำไมมันไม่มีดวงหรือว่ามันดรอปยากหรือยังไงวะครับชักโมโหแล้วผมจึงทำการเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นทำการไล่ล่าเนื้อจากเราบรรดาสัตว์ที่อยู่แถวนี้ต่อนะครับผมแต่ตัวผมก็เรียกได้ว่าเกือบตายกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเจอเจ้าดีโลหลายตัวลุมแต่ยังโดนมันพ่นพิษใส่แล้วก็ทำให้มองไม่เห็นแต่ว่าก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ในที่สุดนะครับแล้วก็ทำการไล่เก็บเนื้อเก็บหนังจากซากการต่อสู้ที่ผ่านมาแล้วก็วิ่งกลับฐานสิครับรออะไรแต่ในระหว่างที่ทำการวิ่งกลับฐานอยู่นั้นก็ได้ถูกสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่านกเปรตนะครับลงมาโจมตีแล้วก็ขโมยต้นเบอร์รี่ฟ้าผมไปอีกนกเปรตนี่เอาอีกแล้วและด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมมีสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าธนูแล้วผมยิ่งทำการง้างธนูแล้วก็สอยไอ้นกเปรตนี่ลงมาจากฟากฟ้านะครับด้วยสกิลของผม I am the bone of my soul. อย่าห้าวนะครับนะจากนั้นคืนนี้ก็ใช้เวลาที่เหลือของวันหมดไปกับการอยู่ที่ฐานทำของนะครับวันที่ 8 เมื่อเราคิดจะปลูกต้นไม้นะครับเราจำเป็นต้องมีปุ๋ยด้วยนะครับคุณผู้ชมซึ่งปุ๋ยนะครับก็ได้จากการเอาขี้ไม่ว่าจะเป็นขี้ของเราหรือขี้ของไดโนเสาร์นะครับไปยัดใส่ไว้ที่ฐานไม่ใช่ฐานกล่องนี้แล้วก็ทำการโยนฟางใส่ลงไปในนี้ด้วยแล้วพอเวลาผ่านไปสักพักนะครับมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยมาให้เราใช้งานเป็นไงงงไหมและหลังจากนั้นผมก็วิ่งออกมาฟาร์มตามปกติของผมเลยนะครับจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าผมได้ถูกไดโนเสาร์ขาวแวดนะครับหรืออีกชื่อก็คือแรปเตอร์นะครับซึ่งมากัน2ตัวได้วิ่งมาทำการตีผมจากด้านหลังแล้วก็ทำให้ผมสู่สุคติในที่สุดนะครับผมก็เลยทำการเกิดใหม่นะครับที่โซนเดิมเลยเซาท์3เหมือนเดิมนี่แหละแต่รู้สึกว่ารอบนี้มันจะห่างจากบ้านผมพอสมควรและสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงหน้าผมนี่คืออะไรวะครับเนี่ยนี่มันสไปโนซอรัสไม่ใช่เหรอครับทำไมผมมาอยู่แถวนี้ได้ครับเนี่ยมันโซนอีซี่จริงไหมวะเนี่ยและผมจึงหาทางวิ่งกลับไปที่บริเวณที่ผมได้สู่สุคติไปรอบก่อนนะครับแต่เพราะว่าผมก็พบว่าไอ้แรปเตอร์2ตัวนั้นมันยังไม่ไปนะครับคุณผู้ชมมันยังคงป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณที่ผมตายไปก่อนหน้านี้และประเด็นสำคัญคือมันเห็นผมแล้วครับคุณผู้ชมชิบหายแล้วครับผมจึงทำการรีบวิ่งลงน้ำเลยนะครับเพื่อไม่ให้มันตามมาแต่คุณคิดว่าพระเจ้าจะเข้าข้างคนแบบผมแล้วครับเมื่อหนีแรปเตอร์จากบกลงน้ำในน้ำมีอะไรครับปิเรนย่าดิครับคุณผู้ชมผมก็ได้ทำการถูกเจ้าปิเรนย่าจู่โจมแล้วก็ใช้หมัดต่อยไปไม่กี่ครั้งนะครับแล้วก็ผมก็สู้สุคติอีกครั้งแล้วคุณผู้ชมตายติดกันในวันเดียวใช่หรอวะผมก็ได้ทำการเกิดที่โซนเดิมนะครับแล้วรอบนี้ก็มาโผล่แถวไหนครับเนี่ยแล้วตอนที่ตื่นมาจากรอบนี้ก็พบกับสิ่งมีชีวิตที่ตัวเล็กน่ารักนะครับชื่อน้องชอมปี้ถ้าใครที่เคยดูจูเลสิกพาร์คนะครับก็น่าจะทราบว่าไอ้พวกนี้จริงๆแล้วมันไม่น่ารักหรอกครับผมจึงทำการใช้หมัดของผมนะครับต่อยที่พวกมันเรียงตัวเลยจากนั้นน้องๆชอมปี้ก็ได้หลับไปนะครับแต่ว่าผมก็ไม่มีอาวุธในการสังหารน้องก็เลยทำการตั้งปิกแอคขึ้นมานะครับตอนนี้เพื่อที่ทำการเอาชีวิตรอดแถวนี้ให้ได้ก่อนแล้วให้กลับฐานและผมก็ได้พบกับภาพสุดสะเทือนใจนะครับนั่นก็คือแรปเตอร์หรือว่าไดโนเสาร์ขาวแว้นนะครับซึ่งมาตัวเดียวกำลังซัดกับเต่า2ตัวนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเขาไปห้าวมาจากไหนนะครับถึงกล้าไปซัดกับเต่าที่มีเลือดเยอะขนาดนั้นทั้งที่ตัวเองก็มาตัวเดียวด้วยแหละอย่าห้าวนะครับนะก็แน่นอนนะครับว่าแรปเตอร์ตัวนี้ก็สู่สุคติไปเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นเหล่าชอมปี้ที่แค้นผมนะครับก็ได้ทำการวิ่งมาโจมตีผมก็เลยตกใจแล้วก็ใช้ปิกแอคไล่ฟาดพวกมันทีละตัวเลยนะครับณตอนนี้แล้วก็จัดการได้ในที่สุดนะครับแล้วก็มาเก็บกู้ซากของเจ้าแรปเตอร์ที่ห้าวเมื่อกี้ก่อนแล้วด้วยความที่ว่าเกมนี้คือเกม
มันไม่ใช่เกมที่ใจเดียวคุณหรอกครับเมื่อคุณสู้กับเหล่าชอมปี้เสร็จคุณจำเป็นต้องสู้กับเหล่ามดที่บินได้ต่อนะครับผมก็เรียกได้ว่าผมใช้เวลาทั้งวันนี้หมดไปกับการสู้กับไดโนเสาร์แทนนี้จนไม่ได้วิ่งกลับฐานเลยครับคุณผู้ชมผมจึงตัดสินใจที่จะตั้งแคมป์ไฟอยู่ที่บริเวณแถวนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะวิ่งกลับฐานต่อตอนเช้านะครับผมจะได้ปลอดภัยกว่าวิ่งตอนกลางคืนแน่นอนแหละผมว่าอย่างน้อยและถ้าคุณสงสัยนะว่าคุณแฟนผมหายไปไหนไม่ต้องสืบครับคุณเธออยู่ฐานนะผมคุณเธอบอกว่าให้วิ่งกลับมาให้ได้แล้วกันเพราะว่าเธอไม่กล้าออกจากฐานนะครับเพราะมันมีแรปเตอร์อยู่ เป็นไงครับสุดยอดไปเลยมากคุณแฟนผมวันที่ 9 พอเช้าแล้วผมก็ใช้เวลาฟาร์มเล็กน้อยนะครับจนพร้อมที่จะวิ่งกลับฐานและในที่สุดแต่ก็พบกับภาพสะเทือนใจที่อยู่ด้านหน้าอีกแล้วนะครับผมแรปเตอร์ก็กำลังไล่กับสเตโกซอรัสนะครับผมจึงใช้โอกาสนี้นะครับวิ่งสวนพวกมันไปเลยนะครับก่อนที่พวกมันจะเห็นผมแล้วก็มาจัดการผมแทนเจ้าสเตโกตัวนั้นแต่ด้วยความ OP ของเจ้าสเตโกนะครับก็แรปเตอร์2ตัวนั้นก็กลายเป็นปุ๋ยแทนน้องสเตโกไปซะงั้นนะครับก็เลยทำให้ผมปลอดภัยกว่าเดิมแหละแล้วก็ได้เนื้อได้หนังกลับมาใช้งานฟรีๆอีกแล้วคุณผู้ชมและหลังจากนั้นผมก็ทำการวิ่งกลับฐานตามปกติของผมเลยนะครับจนกระทั่ง Hello there. ผมได้ไปจ้าเอกับเจ้าไดโนเสาร์ที่มีเล็บยาวที่สุดในเกมนะครับหรือชื่อเฮลิซิโนซอนนะครับและด้วยความที่ว่าขนาดแรปเตอร์ผมยังสู้ไม่ได้เลยไอตัวนี้ผมไม่มีทางสู้ได้อยู่แล้วละครับมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากวิ่งลงน้ำอีกแล้วคุณผู้ชมและเหตุการณ์แม่งก็วนลูปเดิมเลยนะครับในน้ำก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถฆ่าผมได้แต่รอบนี้ไม่ใช่ปิรันย่านะครับรอบนี้มันคือปลากระเบนก็ผมก็กลายเป็นปุ๋ยสู่สุคติอีกแล้วโอ้โหเมื่อไหร่จะถึงบ้านวันนี้และด้วยความหัวร้อนนะครับพอหลังจากที่ผมได้เกิดใหม่แล้วผมก็วิ่งตรงดิ่งมาเลยนะครับผมไม่เสียเวลาฟาร์มแม้แต่นิดเดียวแล้วก็วิ่งข้ามน้ำมาได้อย่างปกตินะครับผมจนมาใกล้ๆกับตรงที่ผมสู่สุคติไปก่อนหน้านี้ก็ทำการกู้ของกลับคืนมาได้อย่างปลอดภัยนะครับไม่โดนปลากระเบนไล่ตีหรือว่าปิรันย่าไล่ตีจนกระทั่งผมวิ่งกลับมาถึงโซนแถวๆที่ผมโดนปิรันย่าแดกครับแล้วก็ยังพบว่ามันยังอยู่แถวนั้นด้วยคุณผู้ชมด้วยความแค้นนะครับผมจึงทำการใช้หอกจิ้มไปที่มันแล้วครับผมเพื่อสังหารก็สามารถล้างแค้นเจ้าปิรันย่าตัวนี้ได้ในที่สุดแล้วผมก็วิ่งกลับมาถึงฐานได้ในที่สุดนะครับผมคุณแฟนผมก็ใช้เวลาวันที่ผ่านมาในการสร้างของทำของจนตอนนี้แถวฐานผมมีบ้านที่เป็นไม้ก่อสร้างขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมวันที่ 10ต้อนรับวันใหม่ด้วยการจู่โจมจากไอ้นกเปรตนี่อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แน่นอนนะครับว่าจัดการไม่ยากนะครับและก็ด้วยความที่ว่าตอนนี้เลเวลผมอยู่ที่19แล้วนะครับสามารถเรียนสูตรทำแพหรือว่าเรือของเกมนี้ได้แล้วก็อย่ารอช้าที่จะสร้างมันเลยครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือหน้าตาเรือของเกมนี้นะครับซึ่งน่าจะได้ใช้ยาวๆนะครับถ้าไม่โดนไอตัวอะไรมาพังเรือผมทิ้งซะก่อนจากนั้นผมกับคุณแฟนก็มีแผนที่จะจับเจ้าแรปเตอร์ที่มันสังหารผมไปทั้งวันก่อนหน้านี้แหละครับมาเป็นสัตว์เลี้ยงก็เลยทำการให้คุณเธอคราฟโบล่าขึ้นมา2อันเพราะมันมี2ตัวถูกมาแล้วผมก็ทำการสร้างลูกดอกยาสลบนะครับผมเพื่อเอาไว้ยิงพวกมันซึ่งแผนก็ง่ายๆครับผมล่อพวกมันเข้ามาไกลๆก่อนจากนั้นก็ให้คุณแฟนผมคว้างโบล่าล็อกขาไม่ให้มันเดินได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับจากนั้นก็ระดมยิงยาสลบใส่เพื่อสลบแล้วก็เอาเนื้อยัดปากเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมและในที่สุดผมก็สามารถกู้สร้างตัวละครเก่าของผมได้แล้วนะครับเพราะว่ามันมีแรปเตอร์ปนเปี้ยนอยู่ผมเลยไม่กล้ามาแล้วผมกับคุณแฟนก็ได้แรปเตอร์ทั้ง2ตัวนี้มาเป็นสัตว์เลี้ยงในที่สุดนะครับวันที่ 11ในตอนเช้าก็ยังคงทำคล้ายๆเดิมนะครับฟาร์มสิครับคุณผู้ชมและผมก็ได้เห็นว่ามันมีเจ้าดีโมโพดอนนะครับหรือว่าไดโนเสาร์ตัวเล็กที่ผมอยากจะจับนั่นเองก็เลยทำการเอาธนูยาสลบยิงใส่น้องเข้าไปนะครับแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นคือว่าน้องนะครับไม่ได้อยู่ตัวเดียวน้องมีคู่อยู่ข้างๆด้วยก็กลายเป็นว่าผมนะครับจะเป็นต้องสู้กับน้องทั้ง2ตัวนี้เลยและก็แน่นอนนะครับว่าน้องเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดตัวค่อนข้างเล็กทำให้ตีโดนค่อนข้างยากแต่ผมก็ถูกน้องสังหารแทนนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้ที่บ้านของผมนะครับมันมีเตียงแล้วทำให้ผมไม่จำเป็นต้องไปสุ่มเกิดในโซนเซาท์3นี้แล้วนะครับก็เลยสามารถเลือกเกิดที่เตียงนี้ได้ก็ทำให้ผมนะครับสามารถวิ่งมากู้สร้างได้อย่างง่ายได้นะครับจึงทำให้เวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้หมดไปกับการฟาร์มล้วนๆเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้ฟาร์มเพื่อหาเมล็ดของเบอร์รี่ดำเนี่ยเมื่อไหร่ผมจะได้สักทีวะวันที่ 12ด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมมีเลเวลมากพอที่จะสร้างอานขี่แรปเตอร์แล้วจึงพาคุณแฟนออกมาไล่ฟาร์มหนังในช่วงเช้าของวันนี้นะครับและนี่ก็คือที่ขี่แรปเตอร์นะครับอันแรกของเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ละมั้งเพราะว่ายุคต่อไปผมจะไม่เดินเองนะผมจะใช้ไดโนเสาร์ในการเคลื่อนที่นั่นเองเป็นไงเรียกว่ายุคใหม่ได้ไหมจึงทำให้ทั้งวันนี้ของผมนั้นหมดไปกับการขี่
ขี่เจ้าแรปเตอร์ไล่จัดการไดโนเสาร์เพื่อฟาร์มเนื้อฟาร์มหนังนั่นเองนะครับวันที่ 13 คุณแฟนได้บอกผมว่าพบแรปเตอร์อยู่ที่ทางซ้ายของฐานนะครับจึงให้ผมมาทำการเอาธนูจะสลบยิงพวกมันจะได้จับมาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วเธอก็ไปคาบโบล่ามาหน้าที่เดิมเลยแต่ในระหว่างนั้นก็มีแรปเตอร์ที่เป็นคล้ายๆโรบอทวิ่งพุ่งมาใส่ผมนะครับด้วยความตกใจผมจึงรัวกระสุนใส่มันจนหมดแล้วมันก็สลบลงในที่สุดและแรปเตอร์อีกตัวก็เป็นไปตามแผนครับใช้โบล่าล็อกขาแล้วก็เอาธนูยิงเพื่อให้มันสลบแล้วก็จับมันโดยการเอาเนื้อยัดปากเหมือนเดิมก็เลยทำให้ตอนนี้ที่ฐานผมนั้นมีแรปเตอร์ถึง4ตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งจะกลายเป็นกำลังสำคัญในการช่วยผมเอาชีวิตรอดในโลกอันโหดร้ายของเกมและด้วยความพึกเขิมที่สามารถจับแรปเตอร์2ตัวได้เป้าหมายต่อไปของเราจึงใหญ่กว่านั้นครับนั่นก็คือเจ้า3เขาหรือไทไซราทอปส์นั่นเองแต่แค่จะไปคิดแล้วครับว่าตัวมันใหญ่ขนาดนั้นทำไมมันวิ่งไวจังวะผมก็โดนเจ้า3เขาขวิดนะครับจนเกือบจะตายแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอยู่ดีๆเจ้า3เขาก็วิ่งติดต้นไม้นะครับเลยทำให้ผมสามารถยิงฟรีอีสปอร์ตได้ก็เรียกได้ว่าโชคช่วยผมหรือเปล่าครับแบบนี้และพอน้องหลับแล้วก็เหมือนเดิมครับเอาเบอร์รี่ยัดปากมันจากนั้นก็ได้พาน้อง3เขากลับมาไว้ที่ฐานนะครับผมและตอนนี้คุณแฟนผมเธอก็สามารถหาเมล็ดเบอร์รี่ดำมาให้ผมได้แล้วนะครับผมจึงทำการทำโปรเจกต์ปลูกต้นเบอร์รี่ดำของผมต่อที่ค้างไว้ซึ่งหลักการปลูกพืชของเกมนี้ก็ไม่ยากนะครับขอแค่มี3อย่างนะครับนั่นก็คือเมล็ดพันธุ์ที่หรือว่าปุ๋ยนะครับแล้วก็น้ำนั่นเองครับผมน้ำในเกมนี้ก็จะทำเป็นก๊อกน้ำไหลหรือว่าจะให้ฝนตกหรือจะเอาถุงน้ำไปวิทน้ำมาใส่ต้นไม้ก็ได้เช่นกันนะครับวันที่ 14ก็วันนี้ทั้งวันหมดไปกับการขี่แรปเตอร์ออกสำรวจแล้วก็ออกล่านะครับผมแทบจะเรียกได้ว่าหมดทั้งวันนี้ไปกับการขี่แรปเตอร์จริงๆครับผมก็สาเหตุที่ทำไปในตอนกลางวันหรือว่าตอนเช้านะครับนั่นก็เพื่อหาหนังมาทำที่ขี่ให้น้อง3เขาของเรานั่นเองแต่ตอนนี้อุปกรณ์ของผมก็พอที่จะสร้างที่ขี่เจ้า3เขาแล้วนี่เป็นไงตอนนี้ขี่3เขาแล้วนะครับรู้สึกว่ามันจะสูงกว่าตัวละครเราพอสมควรเลยมุมมองก็จะค่อนข้างกว้างกว่าตอนขี่แรปเตอร์เลยครับและตัวน้องนะครับก็สามารถเก็บเบอร์รี่แล้วก็เก็บไฟเบอร์ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเหมาะจะจับไว้สำหรับการเก็บเบอร์รี่โดยเฉพาะสำหรับเจ้าน้อง3เขาตัวนี้วันที่ 15ก็ยังคงเมามันกับการใช้น้อง3เขาไล่เก็บเบอร์รี่ตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับผมและพอกลับมาอยู่ที่ฐานก็เรียกได้ว่าตอนนี้ผมมีเบอร์รี่ดำโคตรเยอะนะครับก็เลยทำให้ผมนะครับสามารถปั๊มยาสลบได้ปริมาณมหาศาลเลยนะตอนนี้และตอนนี้คุณแฟนผมก็ได้ทำการสร้างเตาเผาแล้วก็โต๊ะเครื่องมือหรือว่าบ้านเราก็เรียกว่าโต๊ะคราฟแล้วครับที่ฐานของผมกันแล้วซึ่งโต๊ะเครื่องมือนี้ก็จะใช้ยันจบเกมได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงส่วนเตาเผานี้ก็มีหน้าที่เผาเหล็กก้อนให้กลายเป็นเหล็กที่สามารถนำมาใช้งานได้นั่นเองซึ่งอุปกรณ์แรกที่เราควรจะสร้างนะครับนั่นก็คือปิกแอคเหล็กนั่นเองซึ่งจะทำให้เราสามารถขุดได้ดีขึ้นขุดได้เยอะขึ้นและทนทานขึ้นแถมเอาไปฟาดหัวไดโนเสาร์ได้ด้วยพอเย็นแล้วก็วิ่งมาเก็บแอร์ดรอปนะครับรอบนี้ก็ได้เป็นท่อน้ำนะครับผมแล้วก็คกกับอะไรเนี่ยเตาเหรอไม่ใช่เตากล่องสิกล่องครับกล่องและผมก็เลยทำการนำกล่องมาสร้างไว้ที่เรือครับเพื่อว่าในอนาคตผมกับคุณแฟนจะออกเรือไปทำการขุดแร่เหล็กกลับมาเผาที่ฐานนะครับผมวันที่ 16ตอนนี้ผมได้ขยายโปรเจกต์ต้นเบอร์รี่ดำเป็น4แปลงแล้วนะครับผมก็มีเมล็ดพันธุ์ครบทุกแปลงไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราใช้น้อง3เขาในการฟาร์มทำให้หาเมล็ดพันธุ์เบอร์รี่ดำง่ายกว่าตอนใช้มือเยอะเลยครับคุณผู้ชมและพอเสร็จภารกิจที่ฐานแล้วผมกับคุณแฟนจึงได้ทำการออกเรือสู่เกาะเหล็กนะครับซึ่งเกาะนี้ก็จะมีเหล็กให้เราขุดก็มุ่งหน้าสู่เกาะนี้กันแต่คุณผู้ชมคิดกันจริงๆเหรอครับว่าเกมอย่างจะปล่อยให้ผมกับคุณแฟนนั้นไปถึงเกาะอย่างปลอดภัยก็แน่นอนนะครับว่าเกมได้ส่งปลาผมไม่รู้นะครับว่ามันชื่ออะไรแต่ผมขอเรียกมันว่า Raft Destroyer แล้วกันนะครับผมก็ไอปลาเวนนี่นะครับก็จะคอยมาไล่โจมตีแพผมเพื่อให้แพผมจมลงสู่ใต้ท้องทะเลนะครับผมและด้วยความที่ว่าผมเคยดูหนังเรื่อง Battleship นะครับผมจึงเรียนรู้เทคนิคการดิฟเรือมาจากหนังเรื่องนี้จึงใช้เทคนิคการดิฟเรือที่ว่านี้นะครับในการหลบการโจมตีของไอปลาเวนนี่อย่าง easy และด้วยความที่ว่าตัวเกมมันเห็นว่าผมสามารถดิฟเรือได้นะครับมันจึงส่ง Raft Destroyer ตัวที่2มาเพื่อจมแพผมสู่ท้องทะเลแต่ก็แน่นอนนะครับว่าผมยังคงใช้เทคนิคดิฟเรือที่ได้มาจาก Battleship นะครับในการเอาตัวรอดจนเข้าสู่เขตน้ำตื้นทำให้ไอปลาเวนนี่นะครับไม่สามารถตามผมเข้ามาได้ก็เป็นว่ารอดแล้วมั้งครับคุณผู้ชมพอเหยียบเกาะได้นะครับก็สิ่งแรกนะครับก็คือขุดเหล็กสิครับรออะไรก็เหล็กเกมนี้ก็จะเป็นก้อนสีทองๆแบบนี้นะครับแต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้ตัวละครของเรายังเลเวลน้อยนะครับทำให้น้ำหนักที่รับก็ค่อนข้างน้อยนะครับเว้นแต่ว่าใครจะเอาแต้มมาลงค่าน้ำหนักอย่างเดียวก็อีกเรื่องนึงแต่ผมไม่ใช่แน่นอนผมก็เลยขนเหล็กได้ทีและไม่เยอะนะครับผมและในค่ำคืนนี้ผมกับคุณแฟนเลยก่อไฟบรรเทาความหนาวสำหรับค่ำคืนนี้ครับเพราะว่าตอนนี้มันหนาวดูสิครับคุณผู้ชมน้ำแข็งขึ้นขนาดนี้โคตรหนาวเลยตอนนี้
วันที่ 17 ในตอนเช้าผมกับคุณแฟนก็ยังคงมาไล่ขุดเหล็กได้ไปคนละนิดคนละหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำหนักเรายังบรรจุได้ไม่เยอะแล้วพอคิดว่ามีเหล็กมากพอที่จะใช้งานในช่วงนี้แล้วก็จึงทำการออกเรือเพื่อกลับไปที่ฐานนะครับและส่วนระทึกที่สุดของการขับก็เหมือนเดิมนะครับผมลาฟเดสทอยเยอร์ก็ยังคงจ้องมาโจมตีเรือผมเหมือนเดิมและมันก็ได้โจมตีเรือผมโดนไป1 ครั้งนะครับทำให้กองไฟที่อยู่บนเรือแหกหมดเลยครับผมและเลือดของเรือก็ลดไปประมาณ20% แล้วกันนะครับผมมองว่าเป็น 20% แล้วผมกับคุณแฟนก็สามารถเข้าเขตน้ำตื้นทำให้สามารถเอาตัวรอดจากลาฟเดสทอยเยอร์ได้ในที่สุดจากนั้นก็มุ่งหน้ามาถึงที่ฐานนะครับและรีบทำการนำเหล็กที่ได้มาไปเผาในเตานะครับผมผลประกอบการรอบนี้ก็ได้ประมาณ100 กว่าก้อนนะครับก็น่าจะเพียงพอในการใช้ทำอุปกรณ์เบื้องต้นของการเอาชีวิตรอดในยุคเหล็กวันที่ 18 อยู่ๆก็มีน้องอีโมโพดันตัวหนึ่งครับมาลงจอดแถวฐานก็แน่นอนนะครับว่าผมอยากจับน้องมาก็ทำการเอาธนูจะสลบยิงอัดหน้าน้องนะครับแล้วก็นัดเดียวน้องก็สลบเลยเรียกได้ว่าโชคดีมากครับผมและเหตุการณ์ก็เหมือนเดิมครับผมเอาเนื้อยัดปากแล้วผมก็สามารถจับน้องดีโมโพดอนตัวแรกได้ในที่สุดนะครับผมจะตั้งชื่อน้องว่า F1 นะครับผมเพราะว่าผมจะทำเป็นฝูงบินซึ่งอาจจะมีมากถึง16 ตัวก็ตัวที่16จะชื่อว่า F16 นั่นเองเป็นไงเฉียบไหมก็แน่นอนนะครับคุณผู้ชมตัวแรกมันไม่พอครับมันต้องมีตัวที่2ด้วยมันต้องมีมากถึง16 ตัวเลยจะได้มีตัวที่ชื่อว่า F16 ผมก็เลยทำการไล่จับตัวที่2ต่อกันเลยและก็ได้น้อง F2 มาใช้งานนะครับและคุณแฟนผมเธอก็ขี่แรปเตอร์มาบอกผมว่าเธอไปเจอคล้ายๆกับสมบัติหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับอยู่แถวๆฐานให้ผมวิ่งไปเปิดนะครับผมจะได้เลเวลอัพรัวๆกันเลยนี่นะครับหน้าตาของสมบัติที่แฟนผมบอกก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นโน้ตนั่นเองประมาณนี้ประมาณว่าบันทึกที่หลงเหลือในเกาะประมาณนี้นะครับที่ผมเข้าใจแล้วก็อัพรัวๆครับแต่ว่าก็จะมีเสียงบ่นระหว่างนี้ไปสักพักนะครับไม่ต้องห่วงจากนั้นพอช่วงเย็นนะครับผมกับคุณแฟนก็ได้ทำการเข้าไปในป่าที่อยู่แถวฐานผมนะครับเพื่อสำรวจแล้วก็ตามหาทรัพยากรเพิ่มเติมที่อยากจะได้กันครับเพื่อจะมีพวกคิตตันพวกอะไรออฟซิเดียนอยู่แถวนี้นะครับจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลหลักๆก็คือสำรวจแหละก็เรียกได้ว่าสำรวจจนมาทะลุอีกฝั่งของป่าเลยนะครับก็จะเป็นลำธารนะครับผมเรียกแบบนี้ละกันและพอสำรวจเสร็จแล้วก็คิดว่าไม่เจออะไรก็วิ่งกลับฐานกันดีกว่านะครับแต่ระหว่างนั้นก็แวะฟาร์มหน่อยดีกว่าแต่ในระหว่างที่ผมกำลังชำแหละเนื้อไดโนเสาร์ที่อยู่ข้างหน้านะครับอยู่ดีผมก็ถูกแก๊งดีโลนะครับผมพ่นพิษใส่ทำให้วิสัยทัศน์ผมก็กลายเป็นแบบที่เห็นเลยจากนั้นก็เกิดการตะลุมบอลกันระหว่างฝูงดีโลแรปเตอร์ของผมที่คุณแฟนขี่อยู่บวกกับน้อง F1 กับ F2 นะครับผมซึ่งผมก็มองแทบไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าผมโดนพ่นพิษใส่ตาและที่สำคัญคือตอนนี้ผมเกือบตายเลยครับเพราะไอ้แก๊งดีโลเข้ามาโจมตีผมแต่ระหว่างที่วิ่งกลับนะครับก็วิ่งแล้วพบกองเรกองหนึ่งวางอยู่ก็เลยเปิดแผนที่ดูเพื่อดูพิกัดของมันนะครับว่าอยู่ประมาณไหนเพื่อที่ในอนาคตจะได้มาขุดเหล็กกองนี้ไปใช้งานกันแล้วก็วิ่งกลับมาถึงที่ฐานในช่วงเกือบจะเช้าพอดีเลยนะครับวันที่19พอกลับมาถึงที่ฐานนะครับผมช่วงเช้าส่วนใหญ่ก็เลยหมดไปกับการทำของนั่นเองจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอยู่ดีๆเจ้าเทลิซิโนซอร์นะครับหรือว่าไอตัวเล็บยาวมันก็ห้าวมาตีไดโนเสาร์ที่ฐานผมจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลเกิดขึ้นนะครับระหว่างไดโนเสาร์ของผมกับเจ้าไอเล็บยาวนี้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าขาใหญ่ไม่อาจจะสู้ขาเยอะได้จึงทำให้เจ้าเล็บยาวนี้พ่ายแพ้ไปในที่สุดอย่าห้าวนะครับนะผมจึงใช้เวลาในส่วนที่เหลือของวันทำของนะครับแล้วก็มาทำการไล่จับดีโมโพดอนเพิ่มเติมนะครับวันที่20ก็ผมกับคุณแฟนจำได้นะครับว่ามีกองเหล็กแถวบ้านนะครับผมกับคุณแฟนจึงเตรียมตัวเพื่อไปทำการขุดเหล็กกองนั้นมาใช้งานกันโดยผมกับคุณแฟนนะครับจะขี่แรปเตอร์ไปคนละตัวและผมนะครับจะให้น้อง F1 2 3 ตามไปด้วยเพื่อความปลอดภัยที่มากขึ้นแต่พอมุ่งตรงมาถึงกองเหล็กที่หมายตาไว้ Hello there ก็ได้ใจเอกระเจ้าเล็บยาวอีกครั้งนะครับผมและผมที่ตกใจก็เลยรีบขี่แรปเตอร์หนีไปในที่สุดครับแต่คุณแฟนผมเธอหนีไม่ทันครับเธอเลยโดนตบไปทีนึงและบรรดาน้อง F1 2 3นะครับไม่ยอมวิ่งตามผมกับคุณแฟนด้วยผมจึงตัดสินใจหันกลับไปสู้กับเอเล็บยาวนี่นะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากเสียน้องทั้ง3ตัวนี้ไปก็แน่นอนนะครับว่าขาใหญ่ก็ไม่อาจสู้ขาเยอะได้เหมือนเดิมผมสามารถจัดการเจ้าเล็บยาวได้ในที่สุดนะครับผมและเวลาในส่วนที่เหลือล่ะครับทำอะไรขุดเหล็กสิครับรออะไรคุณผู้ชมพอขุดเหล็กเสร็จก็วิ่งกลับฐานเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงแต่ในระหว่างที่กำลังวิ่งกลับฐานครับคุณแฟนผมเธอก็ถูกเจ้าไดโนเสาร์ที่มีนามว่าคาโนวิ่งไล่โจมตีผมจึงไม่มีทางเลือกนะครับผมต้องเข้าไปบวกกับไอ้คาโนเวนนี่เพื่อช่วยเหลือคุณแฟนของผมก็แน่นอนครับว่าคาโน่ตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งไปกว่าไอตัวเล็บยาวนะครับผมว่าไอตัวเล็บยาวน่าจะเก่งกว่าแล้วก็ถึกกว่าด้วยจึงทำให้เราสามารถจัดการเจ้าคาโน่ตัวนี้ได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับจากนั้นก็วิ่งกลับมาถึงฐานนะครับทำการเผาเหล็กแล้วก็ทำของกันต่อไป
ช่วงเช้าผมก็ได้พาเจ้าสามเขามาหาเบอร์รี่ตามเคยนะครับแต่ในระหว่างที่วิ่งอยู่นั้นก็พบกับไดโนเสาร์ที่มีนามว่าโทรดอนนะครับและพอผมเข้าไปใกล้มันก็จู่โจมผมทันทีนะครับซึ่งไดโนเสาร์โทรดอนตัวนี้นะครับจะเป็นไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างอันตรายเลยเพราะว่าน้องมีความสามารถในการตีและเพิ่มค่าความสลบให้ไดโนเสาร์หรือว่าให้ตัวละครผู้เล่นนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับว่าเพราะผมถูกจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวก็เลยไม่สามารถจัดการน้องได้ทันนะครับแล้วผมก็สลบลงไปในที่สุดแต่โชคดีนะครับที่ผมได้ทำการเรียกเจ้าสามเขาให้ติดตามมาด้วยเจ้าสามเขาตัวนี้ก็เลยทำการปกป้องผมอย่างสุดชีวิตนะครับผมแล้วก็จัดการน้องโทรดอนไปได้ในที่สุดแล้วผมก็ได้ทำการตะโกนบอกให้คุณแฟนนะครับหาเบอร์รี่ขาวมายัดปากผมหน่อยเพื่อที่ผมจะได้ทำการตื่นจากท่าสลบนี้แต่กลายเป็นว่าคุณแฟนผมเธอมาถึงเธอก็ไม่ได้ทำตามที่ผมบอกนะครับแล้วก็ทำการลากตัวละครผมเล่นไปเล่นมานะครับโอ้โหคุณแฟนผมนี่สุดยอดแล้วพอผมตื่นแล้วก็ทำการขี่น้องสามเขานะครับไล่หาเบอร์รี่ต่อไปและผมก็คิดได้ว่ามันถึงเวลาที่เราจะบอกลาหอกไม้กากๆอันนี้สักทีนะครับเพราะว่าผมคิดได้ว่าเมื่อกี้สู้กับโทดอนนี่ถึงขั้นเสี่ยงตายมากนะครับผมจึงคิดว่าผมน่าจะควรอัปเกรดยุคอารยธรรมอาวุธได้แล้วซึ่งสิ่งที่ผมจะสร้างนะครับนั่นก็คือดาบเหล็กนั่นเองได้แล้วครับและนี่ก็คือดาบเหล็กหน้าตาของมันนะครับผมคุณผู้ชมและเพียงเท่านี้ผมก็สามารถต่อกรกับไดโนเสาร์ได้เกือบทุกชนิดแล้วต่อกรได้จริงเหรอวะไปสู้กับทีเล็กก็ไม่ไหวมั้งดาบเนี่ยวันที่ 22 ผมก็ได้นำแรปเตอร์จำนวนหนึ่งกับน้องดิโมโพดอนจำนวนหนึ่งนะครับให้ติดตามผมมาด้วยแล้วผมก็ได้ทำการขี่แรปเตอร์ออกไปสำรวจที่ทางขวาของบ้านนะครับและคุณแฟนผมเธอก็ขี่แรปเตอร์ตามมาอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งจุดประสงค์หลักของการมาครั้งนี้นะครับคือการสำรวจบริเวณแถวที่ผมอยู่กันนะครับว่ามีทรัพยากรอะไรบ้างแล้วก็มีไดโนเสาร์ตัวไหนที่พอจะจับไปเป็นสัตว์เลี้ยงได้บ้างนะครับผมแต่แล้วผมกับคุณแฟนก็ได้มาจ๊ะกับเจ้าเขาเรียกว่าอะไรแอเรียบอสหรือว่าจะเป็นมินิบอสก็ได้ครับแล้วแต่คนจะเรียกตัวของมันนั้นมีชื่อว่าอัลฟาแรปเตอร์นะครับผมซึ่งจะเป็นแรปเตอร์ที่มีออร่าสีแดงเหมือนไฟกำลังไหม้อยู่รอบตัวครับแบบที่เห็นเลยซึ่งก็ไอตัวนี้จะเป็นไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับแต่ก็จะไม่สามารถจับมาเลี้ยงได้และด้วยความกลัวเจ้าอัลฟาแรปเตอร์ตัวนี้นะครับเพราะไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าตอนนี้ถึงสู้ไปก็ต้องมีไดโนเสาร์บางตัวต้องตายจากกันไปแน่นอนครับเลยเลือกที่จะเลี่ยงสู้กับมันไปก่อนนะครับผมพยายามวิ่งเลาะขอบสำรวจตามแผนที่ต่อไปแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านในเกือบตอนแต่เช้านะครับผมวันที่ 23 ช่วงเช้าฟาร์มเนื้อแถวฐานและก็เพิ่งสังเกตได้ว่าต้นเบอร์รี่ดำที่ผมปลูกไว้นะครับมันให้ผลผลิตเป็นลูกเบอร์รี่ดำออกมาแล้วและผมก็ได้ทำการอัปเกรดเข้าไปสู่ยุคหน้าไม้นะครับผมและตอนนี้ผมก็ได้หน้าไม้เหล็กมาครอบครองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งหน้าไม้เหล็กนี่นะครับก็สามารถใช้ลูกธนูเดียวกับธนูได้เลยนะครับและที่สำคัญคือยิงแรงกว่าและยังสามารถยิงแล้วมอบค่าความสงบให้ไดโนเสาร์ได้มากกว่าธนูด้วยครับผมคุณผู้ชมเรียกได้ว่าของโคตรดีเอาจริงๆผมว่ามันดีกว่าปืนอีกนะครับปืนนี่คือคุณต้องเอาเหล็กไปคราฟเป็นกระสุนนะครับผมเพื่อสร้างเป็นกระสุนยาสลบซึ่งถ้าไปดูวิกิจริงๆผมมองว่าปืนมันใช้น้อยกว่าหน้าไม้เหล็กแค่ไม่กี่นัดเองนะครับแต่ว่าความสิ้นเปลืองสูงกว่าเรียกได้ว่าโคตรเยอะครับผมจึงใช้หน้าไม้เหล็กนี้นะครับแทบจะเรียกได้ว่าเอ็นเกมกันเลยทีเดียวแถมยังสามารถเอาไปยิงในน้ำได้ด้วยนะครับหน้าไม้เหล็กเนี่ยปืนทำไม่ได้นะครับคุณผู้ชมและด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมนั้นมีเลเวลมากพอที่จะสร้างอานขี่เจ้าเพชรธาโนดอนแล้วนะครับผมจึงทำการให้คุณแฟนคราฟโบล่าขึ้นมาแล้วก็เอาไปทำการโยนใส่ขานกเพชรธาโดดอนนะครับไม่ให้มันบินหนีแล้วจากนั้นผมก็ใช้หน้าไม้ของผมนะครับยิงใส่มันเพื่อให้มันสลบแล้วก็เอาเนื้อยัดปากเหมือนเดิมนะครับเพื่อจะจับมันมาเป็นพาหนะในการเดินทางบนอากาศนั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็ได้น้องมาเป็นพักพวกในเช้าวันที่24พอดีนะครับคุณผู้ชมวันที่24ก็ถึงเวลาที่เราจะทำการทดสอบอนุภาพของหน้าไม้เหล็กอันนี้กันแล้วก็เป้าหมายก็จะเป็นน้องแรปเตอร์นะครับผมและนี่ก็คืออนุภาพของมันนะครับนัดเดียวสลบเลยคุณผู้ชมสุดยอดไปเลยแต่แล้วก็มีแรปเตอร์อีกตัวหนึ่งวิ่งมาโจมตีผมครับในระหว่างนั้นก็เจ้าตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะยิงไป2นัดนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ยิงโดนหัวตั้งแต่นัดแรกเหมือนตัวนั้นนะครับผมตัวนั้นคือเข้าหัวปั๊บหลับปุ๊บแต่ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ1 กับ 2นัดถือว่าค่อนข้างเยี่ยมไปเลยครับหน้าไม้เหล็กอันนี้ของโคตรดีแล้วผมก็ได้น้องแรปเตอร์ทั้ง2ตัวนี้มาเป็นพักพวกอีกแล้วนะครับวันที่25ด้วยความที่ผมนั้นรู้สึกว่าบริเวณที่เราอยู่นั้นมันค่อนข้างมีทรัพยากรสำคัญค่อนข้างน้อยเลยนะครับผมจึงคิดว่าจะพาคุณแฟนย้ายถิ่นที่ตั้งนะครับไปอยู่อีกโซนหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันสามารถออกเรือหรือว่าเอานกนะครับบินไปที่เกาะเหล็กได้ค่อนข้างง่ายกว่าซึ่งมันก็ไกลกันไม่มากนะครับแต่ผมมองว่ามันมีประโยชน์กว่านะตรงนั้น
ทั้งวันของวันนี้นะครับก็เลยเป็นวันแห่งการย้ายถิ่นฐานนะครับผมคุมไดโนเสาร์ทั้งหมดนะครับส่วนคุณแฟนผมก็ล่องแพหรือว่าล่องเรือตามไปห่างๆและจนมาถึงถิ่นที่ตั้งใหม่ในตอนเย็นนะครับผมคุณผู้ชมดูสิครับนี่คือถิ่นที่ตั้งใหม่ส่วนไอ้ตรงนั้นคือเกาะเหล็กนะครับซึ่งแทบจะเรียกได้ว่าห่างกันไม่มากนะครับผมก็สามารถล่องแพไปโดยใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมและเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ทั้งหมดก็เลยหมดไปกับการเตรียมของเพื่อตั้งหรือว่าสร้างบ้านใหม่นั่นเองนะครับวันที่ 26 ก็ยังคงวุ่นวายกับการสร้างฐานใหม่อยู่นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มาทำการขยายแปลงผักสวนครัวหรือว่าแปลงผักต้นเบอร์รี่ดำผมนั่นแหละแต่รอบนี้ผมจะใช้กระถางที่มันขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมก็หลังจากที่ทำแปลงผักเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจึงทำการสร้างระบบน้ำอัตโนมัติของเกมนี้ขึ้นมานะครับเพื่อผมจะได้ไม่ต้องคอยวิทน้ำใส่ถุงมาคอยรดน้ำต้นไม้เหมือนตอนที่อยู่ฐานเก่านะครับผมและนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของระบบรดน้ำอัตโนมัติของผมนะครับคุณผู้ชมวันที่ 27 คุณแฟนของผมนะครับก็ได้บอกผมว่าเจอไดโนเสาร์ที่ตัวเองอยากจับนะครับซึ่งน้องตัวนี้มีชื่อว่าชอมปี้นะครับผมซึ่งก็คือไอ้กลุ่มเดียวกับชอมปี้ที่ผมต่อยสลบไปในตอนสักวันก่อนหน้านี้แต่รอบนี้มันมาตัวเดียวนะครับคุณแฟนผมเลยอยากให้ผมช่วยจับน้องตัวนี้ให้หน่อยซึ่งน้องก็จับไม่ยากนะครับเอาหน้าไม้ยิงด้านเดียวก็สลบแล้วแต่น้องชอมปี้นะครับจะกินเนื้อเฉพาะเนื้อน่องเท่านั้นนะครับผมเนื้อเป็นแผ่นไม่กินเป็นไงไฮโซซะด้วยและแล้วก็จับน้องตัวนี้ได้ในที่สุดนะครับผมคุณแฟนผมเธอก็ดีใจมากเพราะว่าเธออยากได้น้องตัวนี้มาไว้ที่ฐานหลังจากนั้นผมก็มาทำการต่อเติมระบบน้ำอัตโนมัติของผมให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนผมยังทำไม่เสร็จดีและเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็หมดไปกับการช่วยคุณแฟนฟาร์มของเพื่อสร้างบ้านหลังใหม่นะครับวันที่18และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของบ้านหลังใหม่ที่ผมกับคุณแฟนกำลังจะสร้างนะครับผมรอบนี้จะสร้างเป็นบ้านหินนะครับซึ่งให้ความแข็งแรงมากกว่าบ้านไม้กับบ้านฟางแน่นอนแต่ว่าก็ยังสร้างไม่เสร็จดีนะครับผมก็เลยเอาของที่ผมพอจะวางได้มาวางในบ้านก่อนพวกกล่องพวกตู้เย็นอะไรประมาณนี้ครับและเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็ยังคงหมดไปกับการฟาร์มของเพื่อสร้างบ้านเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงย้ายถิ่นฐานจำเป็นต้องฟาร์มหนักพอสมควรวันที่ 29 ด้วยความที่ว่าผมกับคุณแฟนนะครับลืมเอาเหล็กมาจากบ้านหลังเก่านะครับผมก็เลยจำเป็นต้องขี่นกเพชรทานุดรอนทั้ง2ตัวนี้นะครับคนละตัวเพื่อกลับไปที่บ้านหลังเก่าและเอาเหล็กกลับมาไว้ที่ฐานใหม่เป็นไงงงไหมครับจะมาเอาเหล็กอย่างเดียวก็กระไรอยู่นะครับผมจึงเอาผลของต้นเบอร์รี่ดำกลับไปด้วยนะครับผมที่ปลูกไว้แล้วก็เหล็กที่อยู่ในโต๊ะคราฟนะครับที่ลืมเอาไปด้วยก็มีถึง131ก้อนเลยแต่ด้วยความที่ว่าเหล็กนั้นมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะทำให้นกเพทาโดดอน2ตัวนี้ขนไม่ไหวนะครับเลยต้องแบ่งเอาไปก่อนแต่เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาอีกรอบแล้วกันนะครับแล้วพอกลับมาถึงที่ฐานใหม่ก็หมดไปกับการฟาร์มของแล้วก็ทำของเหมือนเดิมนะครับวันที่30ด้วยความที่ว่าเรานะครับยังไม่เคยสำรวจบริเวณแถวฐานใหม่เลยผมกับคุณแฟนจึงพาแรปเตอร์จำนวนนึงแล้วก็นกดีโมโพดอนจำนวนหนึ่งนะครับตามมาด้วยเพื่อจะทำการสำรวจใหม่แล้วก็เก็บทรัพยากรบางอย่างกลับไปทำของที่ฐานเหมือนเดิมแล้วก็คุณแฟนผมนะครับเธอก็พาลูกหาบส่วนตัวของเธอมาด้วยน้องพาราซอนั่นเองก็การฟาร์มของในป่ากับการสำรวจในป่านี้นะครับก็มีอุปสรรคเล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่ยากเย็นจนเกินไปพอฟาร์มของเสร็จก็กลับมาฐานในตอนกลางคืนกันนะครับวันที่ 31ด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมมีเกตหรือว่าคีตินนั้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ผมมีเลเวลมากพอที่จะเรียนสูตรการคราฟเกาะเกตขึ้นมาผมจึงได้ทำการอัปเกรดกล่องของผมนะครับโดยการเปลี่ยนเป็นเกาะเกตทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของเกราะเกตในเกมนี้นะครับก็ใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่แล้วก็ได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับคุณแฟนผมนะครับเธอนั้นเข้าไปฟาร์มของในป่าพร้อมกับน้องพาราซอ1ตัวและเธอได้ถูกแรปเตอร์จู่โจมแต่เธอก็สามารถหนีเอาตัวรอดมาได้จนเกือบจะถึงฐานนะครับผมจึงพยายามขี่แรปเตอร์ออกไปเพื่อไปรับคุณแฟนนะครับแต่แล้วมันก็ยังเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอยู่ดีนะครับผมมีแรปเตอร์1ตัวนะครับที่ไม่รู้ว่าหลุดมาจากไหนพุ่งมาโจมตีน้องพาราซอที่กำลังเดินช้าเพราะว่าขนของหนักบวกกับความที่ผมกับคุณแฟนนั้นอยู่ห่างจากน้องพาราซอตัวนี้พอสมควรและน้องพาราซอก็ไม่สามารถต่อสู้กับแรปเตอร์ได้นะครับและบวกกับน้องที่บาดเจ็บมาจากการช่วยคุณแฟนผมสู้ในป่ามาก่อนหน้านี้จึงทำให้การจู่โจมครั้งนี้ผมกับคุณแฟนนะครับสูญเสียน้องพาราซอตัวนี้ไปในที่สุดนะครับผมซึ่งเหตุการณ์การสูญเสียน้องพาราซอในครั้งนี้ก็ทำให้คุณแฟนผมนั้นโศกเศร้าเป็นอย่างมากนะครับผมเพราะว่าคุณเธอนะครับผูกพันกับน้องพาราซอตัวนี้พอสมควรช่วยเธอหาบของสร้างฐานมาแล้วนับไม่ถ้วนเลยนะครับผมก็ช่วยกันไว้อะไรให้น้องพาราซอตัวนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม
วันที่ 32 ในระหว่างที่คุณแฟนผมนั้นกำลังสร้างฐานนะครับผมก็เลยคิดว่าผมควรจะเอาเรือนะครับผมมุ่งกลับไปสู่ที่ฐานเก่าเพื่อนำเหล็กที่ยังคงเหลืออยู่ในตู้นั้นกลับมาให้หมดเพราะถ้าเอาไดโนเสาร์บินไปมันจะขนไม่หมดนะครับผมใช้เรือดีกว่าและเมื่อมาถึงที่ฐานเก่านะครับผมก็ทำการเก็บของที่อยู่ในฐานให้หมดนะครับผมแต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับอยู่ดีก็มีแรปเตอร์หรือว่าไดโนเสาร์ขาวแว้นนะครับ2ตัวพุ่งมาใส่ผมที่กำลังยุ่งอยู่กับการเก็บของที่ฐานเก่าผมที่ตกใจทำอะไรไม่ถูกครับก็เลยกดหยิบดาบขึ้นมาแล้วก็ฟันไม่ยั้งเลยนะครับผมจากนั้นแรปเตอร์ทั้ง2ตัวนี้ก็สิ้นลมหายใจด้วยคมดาบของผมนะครับโชคดีนะครับนะที่ผมเปลี่ยนเป็นเกราะเก็บมาแล้วถ้าผมไม่มีเกราะเก็บนี้อาจจะทำให้ผมเสี่ยงตายกว่านี้ได้พอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมแถมดาบนี้แม่งโคตรแรงครับบอกเลยสายเมลีต้องมีนะครับผมของโคตรดีหลังจากที่จัดการแรปเตอร์แล้วก็เก็บซากของเจ้าแรปเตอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็มาทำการเก็บของที่ฐานต่อนะครับพอทำการเก็บของที่ฐานเก่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็นั่งเรือของผมนะครับกลับไปที่ฐานใหม่เพื่อทำของต่อไปวันที่ 33 ด้วยความที่ว่าผมนั้นมีโปรเจกต์ที่จับไดโนเสาร์1ตัวที่มีชื่อว่าแองไกโลซอรัสนะครับผมซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ที่เกาะเหล็กนะครับผมจะจับน้องมาช่วยในการทุบเหล็กนั่นเองผมจึงทำอานขี่ของน้องไว้ก่อนครับแต่ว่ายังไม่มีไดโนเสาร์นะทำอานไว้ก่อนและเมื่อทำอานขี่ของแองไกโลซอรัสเสร็จแล้วผมกับคุณแฟนก็มุ่งหน้าสู่เกาะเหล็กกันนะครับก็การเดินทางมาเกาะเหล็กในครั้งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมไม่ถูกเจ้าปลาลาฟเดสทรอยเออร์มาดักตีนะครับผมและเมื่อลงมาถึงเกาะนะครับผมสิ่งแรกที่ผมจะทำนั่นก็คือการจับน้องแองไกโลซอรัสนั่นเองก็หลักการจับก็ไม่ยากครับผมเอาหน้าไม้ยิงตรงๆนี่แหละเพราะว่าน้องวิ่งโคตรช้าเลยแล้วพอน้องสลบแล้วเราก็เอาเบอร์รี่ยัดปากเหมือนเดิมนะครับและด้วยความที่ว่าผมนั้นปรับค่าเทมไดโนเสาร์มาแค่คูณ2นะครับผมจึงทำให้การจับไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งนะครับเป็นไปได้เรียกได้ว่าใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าก็เร็วกว่าตอนที่ไม่ปรับนะครับผมเวลาที่เหลือของวันนี้นะครับหมดไปกับการนั่งเฝ้าเจ้าแองไกโลซอรัสนั่นเองวันที่ 34 เช้ามาก็ยังคงเฝ้าน้องแองไกโลซอรัสต่อไปนะครับและสุดท้ายผมก็ได้น้อนมาเป็นพวกนะครับผมจะตั้งชื่อให้น้องว่าเมเชลนะครับเพราะน้องมีหน้าที่ในการหาเหล็กนั่นเองและเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้แหละครับมันจะทำอะไรได้นอกจากขี่น้องแองไกโลตัวนี้นะครับฟาร์มเหล็กรัวๆเลยครับคุณผู้ชมก็ผมฟาร์มจนหมดเกาะเลยนะครับผมผลประกอบการที่ได้ก็มากถึง698ก้อนเลยนะครับถือว่าโคตรเยอะนะครับผมและหลังจากนั้นผมกับคุณแฟนก็พาน้องแองไกโลนะครับขึ้นเรือของเราแล้วก็มุ่งหน้ากลับฐานกันแต่ขากลับก็เรียกได้ว่าปลอดภัยดีไหมแต่ไม่ใช่ว่าไม่เจอลาฟเดสทรอยเออร์นะครับมันก็แวะมาดักตีเรือผมนะครับแต่ว่ามันตีไม่โดนก็ถือว่าปลอดภัยแหละถือว่าโชคดีแล้วกันพอกลับมาถึงฐานนะครับก็รีบนำเหล็กที่ไฟฟ้ามาใส่เตาเผารัวๆกันเลยคุณผู้ชมวันที่ 35 ในช่วงเช้าผมก็ฟาร์มของอยู่แถวฐานนะครับและหลังจากนั้นผมก็มาทำการวิ่งมาทางซ้ายของฐานเพื่อหาจับไดโนเสาร์ลูกหาบเพิ่มเติมให้คุณแฟนนะครับผมซึ่งเป้าหมายก็คือน้องพาราซอตัวเดิมพี่เองแต่รอบนี้ผมจะไม่โยนโบล่านะครับผมจะเอาหน้าไม้ยิงตรงๆนี่แหละก็เรียกได้ว่านัดเดียวหลับเลยนะครับผมจากนั้นเราก็เอาเบอร์รี่ยัดปากน้องเหมือนเดิมและพอน้องตื่นและกลายเป็นพวกเราแล้วผมก็พาน้องกลับมาที่ฐานนะครับในตอนเย็นของวันนี้ก็หวังว่าคุณแฟนผมเธอจะเลิกเศร้าได้นะครับหลังจากที่น้องพาราซอตัวนั้นจากไปแล้ววันที่ 36 คุณแฟนผมเธอก็มีโปรเจกต์ที่จะทำหอคอยขึ้นมานะครับและนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของหอคอยที่เธอทำซึ่งก็ยังหาประโยชน์ไม่ได้ครับสำหรับผมแต่ก็ช่างมันเถอะจากนั้นผมก็พาแรปเตอร์จำนวนหนึ่งครับออกมาแว้นทางขวาของฉันและก็ได้ทำการเข้าปะทะกับฝูงไดโนเสาร์ที่มีนามว่าโทดอนนะครับซึ่งโทดอนตัวนี้ผมเคยบอกไปในวันแรกๆแล้วว่าเป็นไดโนเสาร์ที่อันตรายมากฉะนั้นระวังกันด้วยนะครับในการสู้กับโทดอนแล้วก็ผมก็ได้มุ่งสำรวจไปที่ทางขวาของฐานต่อไปเราพบกับเขาเรียกว่าไงโซนทะเลสาบเหรอจะมาแต่จะให้มามือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะครับผมก็เลยทำการจับน้องดีโมโพดอนเพิ่มอีก1ตัวและน้องตัวนี้มีชื่อว่า F7 นะครับผมก็ได้ใช้เวลาในส่วนที่เหลือของวันวิ่งสำรวจนะครับจนมาพบกับสิ่งที่น่าตกใจนั่นก็คือผมได้พบกับอัลฟาแรปเตอร์ตัวหนึ่งครับซึ่งมันอยู่ในละแวกของฐานผมเลยก็ว่าได้ในตอนนี้ผมทำได้แค่เรี่ยงไปก่อนนะครับเพื่อไประดมกองพันไดโนเสาร์ของผมกลับมาถล่มเจ้าอัลฟาแรปเตอร์ตัวนี้วันที่ 37 พอกลับมาถึงที่ฐานแล้วผมก็ใช้เวลาช่วงเช้าส่วนใหญ่หมดไปกับการทำของแล้วก็บอกให้คุณแฟนเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะไปบวกกับเจ้าอัลฟาแรปเตอร์ที่มันอยู่แถวฐานรอกันและนี่ก็คือหน้าตาของกองพันไดโนเสาร์ที่ผมจะไปบวกกับเจ้าอัลฟาแรปเตอร์ตัวเดียวกันนี่ขนาดมีแค่ตัวเดียวครับยังเอาไปขนาดนี้และหลังจากที่ระดมพลเสร็จแล้วผมก็ใช้เวลาในการวิ่งตามหาเจ้าอัลฟาแรปเตอร์ตัวนั้นจนตกกลางคืนก็ยังไม่เจอนะครับแต่ว่าก็ยังจุดคบเพลิงสำรวจวิ่งหาต่อนะครับผมจนมาเจอกับมันในป่าของตอนกลางคืนในคืนนั้นพอดีและเมื่อผมได้พบกับเจ้าอัลฟาแรปเตอร์ตัวนี้แล้วผมก็ไม่รอช้านะครับวิ่งเข้าไปบวกกับมันทันทีซึ่งผลการต่อสู้ก็เป็นไปตามที่เห็นเลยนะครับ
ผมได้สูญเสียน้องดิมูโพดอนไปทั้งหมด3ตัวนะครับผมแล้วก็แรปเตอร์เสียไป2ตัวรวมเบสเสร็จเป็น5ตัวนะครับแต่ว่าก็สามารถเอาชนะเจ้าอัลฟาแรปเตอร์ตัวนี้ได้ในที่สุดนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรสำหรับผมกับคุณแฟนแต่ก็ถ้ามันสามารถขจัดภัยคุกคามแถวฐานเราได้ก็ควรจะทำนะครับก็ไดโนเสาร์แต่ละตัวก็เรียกได้ว่าปางตายทุกตัวเลยนะครับทำให้เวลาในส่วนที่เหลือของคืนนี้ก็หมดไปกับการปั๊มเลือดให้ไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองก็การชนะอัลฟาก็จะได้เนื้อน่องมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมวันที่38หลังจากที่ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่นั้นมีเลือดเพียงพอแล้วผมกับคุณแฟนจึงใช้เวลาทั้งหมดของวันนี้หมดไปกับการวิ่งกลับมาที่ฐานนะครับและพอกลับมาถึงฐานก็ใช้เวลาหมดไปกับการทำของนั่นเองและในตอนเย็นที่ฝนตกคุณแฟนผมนะครับก็พาผมมาจับน้องชอมปี้เพิ่มเพราะว่าตอนนี้เรามีเนื้อน่องที่ได้จากการปราบอัลฟาแรปเตอร์เยอะพอสมควรและก็ได้น้องชอมปี้มาเพิ่มด้วยกันทั้งหมด3ตัวนะครับวันที่39ในตอนเช้าผมได้พาแองไกโลซอรัสมาฟาร์มหินแถวๆทางขวาของฐานจากนั้นอยู่ดีๆก็มีแรปเตอร์พุ่งมาใส่ผมนะครับผมก็เลยทำการเอาหน้าไม้ถล่มยิงใส่มันก็เรียกได้ว่านัดเดียวหลับเลยนะครับผมก็เลยเอาเนื้อยัดปากมันเพื่อจับมันมาเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมเพื่อทดแทนเหล่าแรปเตอร์ที่สูญเสียไปในก่อนหน้านี้ด้วยและหลังจากนั้นก็วิ่งกลับมาที่ฐานแล้วก็ใช้เวลาที่เหลือทำของนะครับวันที่40วันนี้ทั้งวันนะครับจะเป็นวันที่ผมนั้นใช้เวลาหมดไปกับการจับเจ้าดีโมโพดอนเพื่อมาเติมเต็มให้กับกองทัพของผมที่ต้องสูญเสียดีโมโพดอนไปจากการสู้กับอัลฟาแรปเตอร์นั่นเองก็น้องตัวนี้จะมีชื่อว่า F8 นะครับส่วนเจ้าตัวนี้ก็มีชื่อว่า F9 ต่อกันเลยส่วนน้อนตัวนี้ก็ F10 สิครับและพอหลังจากที่ผมจับ F10 ได้ยูดีเจ้าไดโนเสาร์ที่มีนามว่าคาโน่นะครับผมก็พุ่งมาใส่ผมแต่ก็แน่นอนนะครับว่าตอนนี้ผมนั้นมีดาบอยู่ในมือและยังมีน้องดีโมโพดอน F8 90ถึง3ตัวอยู่ด้วยกันก็เลยทำให้สามารถเอาชนะเจ้าคาโน่ตัวนี้ได้อย่างไม่ยากเย็นหลังจากคาโน่ตายไปก็เจอกับแรปเตอร์กันต่อเลยนะผมรอบนี้มา2ตัวแต่ก็สามารถเอาชนะได้อย่างไม่ยากเย็นเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมและผมจึงพาน้องดิโมโพดอนทั้ง3ตัวนี้วิ่งกลับฐานนะครับจนมาถึงบริเวณที่มีไดโนเสาร์คอยาวอยู่ก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้วอยู่ดีๆก็มีเทคแรปเตอร์พุ่งมาใส่ผมจากไหนก็ไม่รู้และการที่มันพุ่งมาใส่นั้นมันยังโจมตีไปโดนเจ้าไดโนเสาร์คอยาวที่มีชื่อว่าบอนสโตด้วยเลยทำให้บอนโตตัวนี้เกิดอาการโมโหขึ้นมาแล้วก็ตีมั่วนะครับผมแล้วก็ตีมาโดนผมด้วยและที่สำคัญแล้วพอบอนโตตีมาโดนผมนะครับน้องดิโมโพดอนทั้ง3ตัวนี้จึงเข้าไปทำการโจมตีเจ้าบอนโตตัวนั้นเพื่อปกป้องผมและภาพก็เป็นไปตามที่เห็นนะครับน้อง F8 90ก็ได้ถูกบอนโตฆ่าตายนะครับผมซึ่งการตายของน้องทั้ง3ตัวนี้ทำให้ผมนั้นโศกเศร้าเป็นอย่างมากนะครับผมเพิ่งจับมาได้แค่เมื่อเช้าเองนะครับก็ไม่ทันไรก็ต้องจากกันซะแล้วผมจึงทำการเก็บความเศร้าไว้ก่อนแล้วเข้าไปทำการกู้ซากของน้องๆทั้ง3ตัวนะครับแล้วก็วิ่งกลับฐานไปเพื่อลืมความเศร้าที่ผมได้เผชิญมาก่อนหน้านี้วันที่41วันนี้ทั้งวันแทบจะเรียกได้ว่าเป็นวันแห่งการฟาร์มที่แท้ทรูของผมเลยนะครับแล้วก็จะมีแวะมาจับน้องดีโมโพดอนเพิ่ม1ตัวนะครับในตอนเย็นก่อนจะมืดมีแค่นี้จริงๆครับวันนี้วันที่42ในตอนเช้านะครับผมก็ทำการขี่เจ้านกเพทาโดรอนกลับมาที่ฐานเก่าของผมนะครับเพื่อทำการเก็บผลเบอร์รี่ดำกลับไปด้วยเพราะว่ามันน่าจะโตแล้วก็มีผลเบอร์รี่ดำเยอะพอสมควรในตอนนี้หลังจากนั้นก็เลยคิดว่าลองขี่เจ้านกตัวนี้นะครับไปสำรวจทางซ้ายของฐานเก่ากันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันแล้วผมก็ได้ขี่นกมาเรื่อยๆนะครับจนมาพบกับลังไม้คล้ายๆกับกองไม้กองหนึ่งอยู่นะครับผมจึงทำการวิ่งเข้าไปดูนะครับว่ามันคืออะไรซึ่งภายในกองไม้นี้นะครับก็มีของเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะไม้กับซีเมนต์เนี่ยครับผมเขาเรียกว่าซีเมนต์แล้วกันแต่สักพักผมก็ถูกเจ้าของบ้านนะครับที่เป็นตัวคล้ายๆกับบีเวอร์ยักษ์นะครับผมเข้ามาโจมตีด้วยความตกใจนะครับผมก็ทำการชักดาบออกมาเพื่อฟันเจ้าบีเวอร์ตัวนี้ทิ้งแต่ถ้าว่าไอ้เจ้าบีเวอร์นะครับมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ตัวแล้วผมนะครับก็คิดว่าผมน่าจะสู้พวกมันไม่ไหวก็เลยพยายามจะขี่นกหนีนะครับแต่ว่าก็ขี่แล้วก็กระโดดตกลงมานะครับผมอาจจะเป็นเพราะความโลกลักของผมนั่นเองและตัวผมที่เรียกได้ว่าจนตอกนะครับผมเลยทำการชักดาบขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็ฟันบีเวอร์ตายไป1ตัวแต่สุดท้ายผมก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้นะครับโดนเจ้าบีเวอร์อีกตัวหนึ่งมาจัดการและด้วยความที่ว่าตัวละครตัวก่อนหน้านี้ของผมนั้นของค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมหลังจากที่เกิดมาที่เตียงที่ฐานใหม่แล้วจึงได้ทำการระดมกองพันไดโนเสาร์ของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นแรปเตอร์หรือแม้กระทั่งนกดิโมโพดอนแล้วก็คุณแฟนผมด้วยนะครับเพื่อที่จะทำการไปเก็บกู้ซากตัวละครเก่าของผมนั่นเอ
องก็เรียกได้ว่าเดินทางกันตลอดทั้งคืนเลยนะครับในค่ำคืนนี้เพื่อไปจุดที่ผมตายก่อนหน้านี้วันที่43ในตอนเช้าก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่ผมได้ถูกสังหารไปก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและก็ได้ค้นพบว่าบีเวอร์อีกตัวหนึ่งก็ได้กลายเป็นศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วสรุปมันเป็นอะไรตายครับเนี่ยหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเก็บกู้ซากตัวละครเก่าผมอย่างปลอดภัยนะครับและหลังจากที่กู้ซากเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมกับคุณแฟนก็เลยทำการรูทของจากรังของเจ้าบีเวอร์2ตัวนี้นะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาก็จากไปแล้วของที่อยู่ในรังก็ยกให้ผมกับคุณแฟนละกันและเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมโดนคุณแฟนดุยกใหญ่เลยนะครับว่าวันๆหาแต่เรื่องให้เธอปวดหัวนะครับและหลังจากนั้นก็พากันวิ่งกลับฐานนะครับผมวันที่44ช่วงเช้าของวันนี้ส่วนใหญ่ผมก็หมดไปกับการฟาร์มนะครับแล้วก็มีขี่น้องสามเขาออกมาฟาร์มเบอร์รี่บ้างเล็กน้อยและในช่วงเย็นผมก็ออกมาวิ่งสำรวจตามปกติของผมคนเดียวนะครับรอบนี้ไม่ได้เอาตัวอะไรมาเลยเพื่อมาจับน้องดีโมโพดอนกลับไปไว้ที่ฐานนั่นเองจนมาได้ตัวหนึ่งในตอนกลางคืนนะครับผมก็ตัวนี้ชื่อว่า F12 นะครับเอาตรงๆผมก็จำไม่ได้นะครับว่าผมจับถึงตัวไหนแล้วก็รันนัมเบอร์ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะคุณผู้ชมวันที่45ผมได้เดินทางมาพบกับเจ้าเทลิซิโนซอร์ที่กำลังมันเป็นบั๊กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาเป็นว่ามันกำลังติดต้นไม้นะครับผมมันกำลังเดินติดต้นไม้อยู่คุณผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับว่าสัญชาตญาณนักล่าอย่างเราก็บ่งบอกว่าเราจะใช้บั๊กนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผมจึงได้ทำการหยิบหน้าไม้ขึ้นมาแล้วก็ระดมยิงไปที่หน้าของไอ้เจ้าเทลิซิโนซอร์ตัวนี้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าบั๊กนี้ก็ไม่สามารถทำให้น้องเดินมาทำร้ายผมได้เป็นไงครับเยี่ยมไปเลยแต่ในระหว่างที่ยิงเทลิซิโนซอร์อยู่สักพักนะครับอยู่ดีๆก็มีแรปเตอร์พุ่งมาใส่ผมอีกแล้วผมก็เลยเอาหน้าไม้ยิงแรปเตอร์ไปด้วยพร้อมกันเลยและหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเอาเนื้อยัดปากแรปเตอร์ส่วนเทลิซิโนซอร์นั้นผมก็ได้เอาเบอร์รี่ยัดปากนะครับผมจะจับน้องกลับไปที่ฐานถึงแม้ตอนนี้ตัวละครผมจะยังไม่สามารถสร้างอานขี่น้องได้ก็ตามและผมก็ได้นอนแรปเตอร์มาเป็นพรรคพวกคนใหม่นะครับคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่ว่าเจ้าเทลิซิโนซอร์นั้นใช้เวลาในการจับค่อนข้างนานนะครับผมและผมกลัวว่ามันจะตื่นก่อนผมจึงขอร้องให้คุณแฟนผมที่อยู่ที่ฐานนะครับนำนาโคติกหรือว่ายาสลบของเกมนี้นั่นเองเอามาให้ผมหน่อยเพื่อที่จะได้มอมมันต่อให้มันหลับยาวๆไปนะครับจนกว่าจะจับได้และในระหว่างที่รอคุณแฟนกำลังวิ่งมาแล้วก็รอจับเจ้าเทลิซิโนซอร์ตัวนี้อยู่ก็เลยจับน้องดิโมโพดอนเพิ่มไปด้วยนะครับในระหว่างรอค่าเวลานี้น้อง F13 ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วคุณแฟนผมเธอก็ได้วิ่งมาถึงนะครับเธอเอานาโคติกไปถึง50อันเลยก็มอมไดโนเสาร์กันยาวๆครับคุณผู้ชมเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ทั้งหมดก็เลยหมดไปกับการรอจับเจ้าเทลิซิโนซอร์ตัวนี้นั่นเองวันที่46ก็สามารถจับน้องเทลิซิโนซอร์ตัวนี้ได้ในตอนเช้าๆนะครับผมตั้งชื่อน้องว่าวูบเบิลลีนนะครับเพราะน้องเล็บยาวชิบหายจากนั้นก็เลยพากันวิ่งเอาน้องไปเก็บไว้ที่ฐานนะครับแต่ว่าก็เสียเวลาอ้อมค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าทางกลับปกติมันมีอุปสรรคอยู่นะครับผมคุณผู้ชมเห็นนั่นไหมน้องตีเล็กนั่นเองเห็นไหมครับตีเล็กทั้งวันนี้ก็เลยใช้เวลาในการอ้อมกลับไปที่ฐานนั่นเองวันที่47ก็ด้วยความที่ว่าอ่านขี่ของเทลิซิโนซอร์นะครับต้องเลเวล69ถึงคราฟได้ปัจจุบันผมก็เลเวล65นะครับก็ฟาร์มกันยาวๆไปคุณผู้ชมทำให้วันนี้ทั้งวันนั้นผมเลยอุทิศไปกับการฟาร์มเพื่อเพิ่มเลเวลของตัวละครนั่นเองจะได้เลเวล69กันไวๆนะครับวันที่48ด้วยความที่ว่าผมนั้นได้ค้นพบว่ามันมีบ้านไม่ใช่บ้านมันมีถ้ำนะครับอยู่ใกล้ๆฐานของผมกับคุณแฟนก็เลยมุ่งหน้าสู่ถ้ำอันนั้นกันโดยผมจะขี่ฝูงแรปเตอร์ไปนะครับส่วนคุณแฟนจะนั่งเรือตามไปและเมื่อมาถึงที่บริเวณปากถ้ำนะครับผมก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หายากนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือน้องยูนิคอร์นตัวนี้นั่นเองผมก็เลยอยากจะทำการจับน้องเอามาเลี้ยงนะครับเพราะว่าน้องเป็นสัตว์สายพันธุ์หายากแต่ว่าการจับน้องนะครับก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นผมได้ถูกน้องสะบัดลงมาจากหลังนะครับแล้วก็โดดถีบไป1ทีจึงทำให้ฝูงแรปเตอร์ที่เรียกได้ว่าอยู่แถวนั้นนะครับพุ่งไปโจมตีน้องยูนิคอร์นทันทีแล้วน้องยูนิคอร์นก็ได้จากเราไปแล้วครับคุณผู้ชมโคตรแซดเลยครับผมโอ้โหแต่ก็ช่างมันเถอะครับไม่เป็นไรจากนั้นผมก็ได้พาคุณแฟนเข้าไปลุยในถ้ำนะครับในช่วงแรกของการลุยถ้ำก็เรียกได้ว่าเป็นไปด้วยดีนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรจนกระทั่งจนถึงห้องโถงใหญ่ในถ้ำนี้ก็เรียกได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตนานาสายพันธุ์นั้นรอรับอยู่เลยไม่ว่าจะเป็นแมงมุมแมงป่องตะขาบหรือแม้กระทั่งค้างคาวนะครับผมกับฝูงแรปเตอร์ก็ได้ลงไปตะลุมบอลกับเหล่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้แต่ถ้าว่าด้วยจำนวนที่มันมีเยอะกว่าผมกับแรปเตอร์อย่างมากนะครับผมทำให้กองทัพของผมได้พ่ายแพ้กับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้และคุณแฟนผมเธอก็ได้ตายลง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน จากนั้นเธอก็ได้ทำการเกิดที่เรือที่เอามาด้วยนะครับเพราะว่าบนเรือผมคราฟเตียงไว้ด้วย เพื่อไปทำการกู้ซากของเธอกลับคืนมานั่นเอง และจากนั้นผมก็ได้ปะทะกับฝูงค้างคาว2ตัวนะครับซึ่งผมก็ถูกค้างคาวกัดและติดสถานะอันหนึ่งขึ้นมานะครับผมในชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อว่าเมกาลาบี้นะครับผมก็จะทำให้ค่าสตามินาของตัวละครกับเลือดของผมลดลงอย่างเรื่อยๆนะครับและลดค่อนข้างเร็วด้วยประเด็นวันที่49สถานะเมกาลาบี้ก็ยังคงหลอกหลอนผมนะครับและในสุดท้ายนั้นผมก็ได้สิ้นใจเพราะสถานะเมกาลาบี้นี้เป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมแต่เพราะว่าคุณแฟนผมเธอเกิดที่เรือไปแล้วทำให้ผมไม่สามารถเกิดที่เรือได้นะครับผมจึงทำการเกิดที่ฐานแล้วก็รีบทำของขึ้นมานะครับผมก็รีบเข้าโต๊ะคราฟแล้วทำชุดเกราะเหล็กขึ้นมาเลยนะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเหมือนชุดเกราะไอรอนแมนชิบหายเลยและจากนั้นก็รีบขี่น้องเพชรคาโดดอนไปบริเวณปากถ้ำต่อเลยนะครับผมด้วยความที่ว่าในตอนที่เข้าถ้ำไปรอบแรกฝูงแรปเตอร์ไม่ได้เข้าถ้ำไปพร้อมกันทั้งหมดนะครับมันเหลืออยู่หน้าปากถ้ำประมาณ3ตัวผมจึงพาแรปเตอร์3ตัวนี้นะครับเข้าไปในถ้ำพร้อมกับผมด้วยแล้วก็มาถึงจุดบริเวณที่เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ในครั้งนั้นคุณแฟนเธอก็สามารถกู้ซากคืนมาได้แต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นนะครับผมคุณแฟนผมนะครับถูกแมงป่องตีแล้วพอแมงป่องตีคุณแฟนพวกแรปเตอร์พวกไดโนเสาร์ที่เอามาด้วยก็เลยเข้าไปลุมกูใส่เจ้าแมงป่องนั้นจนไหลตกลาวาไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งเป็นการจากไปที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเศร้าเลยครับแรปเตอร์ที่เอามาทั้งหมดนะครับผมได้ตายลงไปหมดแล้วชุดแรกตายเพราะการต่อสู้ส่วนชุดที่2นะครับตายเพราะตกลาวาไว้อะไรให้เหล่าฝูงแรปเตอร์ของผมด้วยนะครับและผมที่ติดสถานะเมกาลาบี้รอบที่2ก็ได้ตายลงที่บริเวณปากถ้ำนะครับรอบนี้ผมจึงรีบทำการเกิดที่เรือนะครับแล้ววิ่งเข้ามาในปากถ้ำเพื่อกู้ซากตัวละครและหลังจากนั้นสักพักคุณแฟนก็ตามมานะครับเธอเกิดที่ฐานแล้วก็ขี่นกเพทาโดดอนมาด้วยความหัวร้อนของผมนะครับจึงพยายามจะเข้าไปทำการจัดการเจ้าสิ่งมีชีวิตในถ้ำนั้นให้หมดแต่ว่าคุณแฟนผมได้ห้ามไว้นะครับเธอบอกว่าพอเถอะเราสูญเสียมามากพอแล้วสำหรับการเข้ามาทำครั้งนี้ผมจึงถอดใจแล้วก็เดินทางกลับฐานพร้อมกับคุณแฟนนะครับแต่ว่าก่อนกลับก็ขอแวะทุบคริสตัลกลับไปด้วยแล้วกันจะได้ไม่มาเสียเที่ยววันที่50ก็ได้ทำการมุ่งหน้ากลับมาที่ฐานนะครับโดยผมขี่เรือกลับมาส่วนคุณแฟนก็ขี่เพชรนาโดดอนกลับมานะครับผมและผมก็ได้พยายามคิดหาวิธีแก้แค้นไอ้พวกสิ่งมีชีวิตในถ้ำนะครับผมจึงสร้างสิ่งที่เรียกว่าระเบิดขึ้นมาครับคุณผู้ชมก็สร้างไปได้4ลูกนะครับแล้วก็ชวนคุณแฟนกลับไปลงถ้ำใหม่แต่เธอบอกว่าเธอทำใจไม่ได้นะครับผมก็เลยไม่อยากไปก็เลยทำให้การล้างแค้นสิ่งมีชีวิตในถ้ำครั้งนี้ต้องพับเก็บไปก่อนครับและเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็เลยหมดไปกับการฟาร์มของแล้วก็ทำของที่สูญเสียไปจากการลงเข้าไปในถ้ำนะครับวันที่51ผมกับคุณแฟนนะครับก็มีโปรเจกต์จะไปทำการจับไดโนเสาร์มาไว้ที่ฐานซึ่งเป้าหมายหลักๆที่อยากจะได้นะครับนั่นก็คือบาริโอนิกนะครับผมก็ไดโนเสาร์ตัวนี้จะเป็นไดโนเสาร์ที่มีประโยชน์มากนะครับในการใช้สู้ในน้ำแต่ผมก็เห็นว่ามันมีคาโน่อยู่แถวนี้ด้วยนะครับก็เลยคิดว่าทำการจับไปพร้อมกันนี่แหละหลังจากที่ยิงเจ้าคาโน่จนสลบแล้วก็ไล่ยิงเจ้าบาริโอนิกที่อยากได้ต่อนะครับแต่ว่าเหมือนน้องจะวิ่งหนีไปแล้วก็ผมขี้เกียจตามนะครับก็เลยปล่อยน้องไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาจับหลังจากที่เราจับคาโน่ได้แล้วเวลาที่เหลือในส่วนของวันนี้ก็เลยหมดไปกับการเฝ้าเจ้าคาโน่ตัวนี้นี่เองวันที่52แล้วก็ได้น้องคาโน่ตัวนี้มาเป็นพรรคพวกคนใหม่นะครับและหลังจากนั้นผมก็มาทำการไล่จับเจ้าบาริโอนิกที่ผมอยากได้ตามเดิมนะครับผมรู้สึกจะเป็นตัวเดิมด้วยสีเดิมแบบนี้รอบนี้น้องก็ไม่ได้วิ่งหนีไปไหนนะครับก็สลบตรงนี้เลยซึ่งอาหารส่วนใหญ่ที่น้องบาริโอนิกตัวนี้กินนะครับจะเป็นเนื้อปลาไม่ใช่เนื้อปกติเหมือนไดโนเสาร์ที่อยู่บนบกนะครับผมเลยทำการลงไปในน้ำเพื่อจับปลามาเป็นอาหารให้น้องแต่แล้วผมก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กที่ค่อนข้างน่ารักเลยนะครับน้องออตเตอร์หรือว่าบ้านเราก็เรียกว่านาคนั่นแหละแต่อยู่ดีๆก็มีไอ้แรปเตอร์เทคพุ่งมาใส่ผมนะครับด้วยความตกใจก็เลยเอาดาบฟันจนตายไปเลยพอกลับมาดีทีน้องนาคตัวนั้นก็หายไปแล้วนะครับผมก็เลยมาทำการล่าปลาเพื่อเอาไปป้อนเป็นอาหารให้เจ้าบาริโอนิกที่ผมอยากได้แล้วก็ได้น้อนมาเป็นพรรคพวกคนใหม่นะครับคุณผู้ชมโอเคครับต่อไปก็เป็นเวลาเดินทางกลับบ้านของเรากันในระหว่างที่เดินทางกลับไปที่ฐานนะครับอยู่ดีๆก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนั่นก็คือมีฝูงแรปเตอร์ที่มาด้วยกันทั้งหมด3ตัวเข้ามาโจมตีเจ้าบาริโอนิกกับเจ้าคาโน่ของผมซึ่งจำนวนที่มีเยอะกว่าก็ทำให้แรปเตอร์นั้นได้เปรียบและบาริโอนิกของผมก็ถูกสังหารไปในที่สุดนะครับหลังจากนั้นคาโน่ผมก็ตายตามกันไปและเหตุการณ์นี้ทำให้ผมนั้นโกรธแค้นและโศกเศร้าเป็นอย่างมากนะผมจึงหยิบดาบขึ้นมาแล้วก็ไล่ฟันเจ้าแรปเตอร์ทั้ง3ตัวนี้ให้สิ้นชีพตามไดโนเสาร์ของผมไปโอ้โหอะไรจะเศร้าปานนั้นครับผมหลังจากที่สูญเสียฝูงแรปเตอร์ที่ทำเป็นหมดแล้วยังต้องมาเสียน้อง2ตัวนี้ไปอีกเหรอครับทำไมถึงได้โหดร้ายกับผมขนาดนี้ครับไอเกมหานี่
วันที่ 53 ด้วยความโศกเศร้านะครับเลยทำให้วันนี้ทั้งวันผมแทบไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เป้าหมายใหม่ของผมนะครับนั่นก็คือทำไงก็ได้ให้ตัวเองเลเวล 69 ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะสามารถทำอานขี่เจ้าเทลิซิโนซอร์ได้นั่นเองก็เลยทำให้วันนี้ทั้งวันนะครับหมดไปกับการไล่ฟาร์มของแถวนี้แล้วก็ทำของอยู่ที่ฐานนะครับและเมื่อผมเลเวลถึง 69 เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รีบทำการสร้างอานขี่เจ้าเทลิซิโนซอร์อย่างด่วนจีวันที่ 54 เนื่องจากว่าเมื่อวานนะครับคุณแฟนกับผมเธอได้ออกไปหาของแถวฐานแล้วพบว่ามีอัลฟาแรปเตอร์อยู่แถวฐานโคตรใกล้เลยนะครับในตอนนี้ผมจึงทำการระดมกองพันไดโนเสาร์ของผมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทลิซิโนซอร์ที่มีอานขี่แล้วบวกกับกองพันดิโมโพดอนนะครับผมไปทำการสังหารไอ้เจ้าอัลฟาแรปเตอร์นี่กันโดยคุณแฟนผมนะครับเธอจะขี่เทลิซิโนซอร์หรือว่าน้องเล็บยาวนะครับในการต่อสู้ส่วนผมจะคุมกองพันดิโมโพดอนนะครับผมบรรดา F ต่างๆของผมนั่นเองและเมื่อผมกับคุณแฟนนะครับพบเจอเจ้าอัลฟาแรปเตอร์แล้วก็เลยให้คุณแฟนขี่น้องเล็บยาวเข้าไปเปิดก่อนนะครับผมหลังจากนั้นผมก็ส่งกองพันของผมนะครับไปตามโจมตีแล้วผมก็ถือดาบเข้าไปฟาดอีกคนด้วยแต่ดูเหมือนว่าเจ้าอัลฟาแรปเตอร์ตัวนี้นะครับจะไม่สนใจคุณแฟนผมที่ขี่น้องเล็บยาวอยู่เลยมันหันมาวิ่งโจมตีผมคนเดียวเลยนะครับแล้วหลังจากที่นัวกันไปสักพักนะครับอยู่ดีๆก็มีเจ้าคาโน่นั้นเข้ามาร่วมแจมวงมั่วบ้านงานด้วยจึงทำให้เกิดการตะลุมบอลที่วุ่นวายกว่าเดิมนะครับผมแต่ในสุดท้ายนะครับกองพันของผมก็สามารถเอาชนะเจ้าอัลฟาแรปเตอร์แล้วก็เจ้าคาโน่ที่เข้ามามั่วบ้านงานได้ในที่สุดนะครับผมด้วยพลังของขาที่เยอะกว่านั่นเองคุณผู้ชมจากนั้นก็ใช้เวลาวิ่งกลับฐานนะครับผมแล้วก็มาจัดแจงทรัพยากรนะครับวันที่ 55 ด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมก็เลเวลค่อนข้างสูงแล้วนะครับประมาณ 69-70 อีกเพียงไม่กี่เลเวลแล้วผมก็จะสามารถทำอานขี่เจ้าสไปโนซอรัสได้ซึ่งก็ทำให้เป้าหมายของวันนี้นะครับคือการไล่จับน้องสไปโนซอรัสนั่นเองต้องมาเจอตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ค่อนข้างไกลจากจุดที่ผมอยู่นะครับผมก็เลยส่งคุณแฟนไปล่อตีนมันมาครับแต่น้องก็ไม่ตามมานะครับน้องก็ทะเลาะกับไดโนเสาร์ตามพื้นแถวนั้นและสุดท้ายน้องก็ไปสิ้นใจลมในน้ำเฉยเลยนะครับคุณผู้ชมผมก็งงนะครับว่าตัวอะไรมาปิดชีพน้องผมก็เลยใช้เวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้หมดไปกับการขี่เจ้านกนี้นะครับบินตามหาน้องสไปโนซึ่งก็มาเจออีกทีในตอนที่เรียกได้ว่าเกือบจะมืดเลยนะครับซึ่งรอบนี้น้องสไปโนก็มีอยู่ด้วยกันถึง2ตัวเลยแต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้มันใกล้มืดแล้วก็เลยไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันเราค่อยมาจับวันที่ 56 โปรเจกต์กับสไปโนซอรัสก็ได้เริ่มขึ้นนะครับผมได้ทำการขี่นกนะครับมาจอดใกล้ๆน้องสไปโนที่อยู่ในแม่น้ำหลังจากนั้นก็ได้ควักหน้าไม้ออกมายิงนะครับผมเพื่อเป็นการกระตุ้นให้น้องสนใจเราแล้วก็ตามเรามาแล้วพอน้องสนใจเราแล้วนะครับผมก็ขี่นกหนีเลยคุณผู้ชมขี่ไปบริเวณที่คุณแฟนผมกำลังซุ่มพร้อมโจมตีอยู่และหลังจากนั้นผมกับคุณแฟนก็ช่วยกันระดมยิงน้องสไปโนซอรัสตัวนี้นะครับจนน้องรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วหนีดีกว่าและหลังจากนั้นน้องก็วิ่งไปสลบที่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำนะครับผมกับคุณแฟนก็เลยทำการขี่นกตามไปทันทีและเมื่อมาถึงก็รีบทำการเอาเนื้อปลายัดปากน้องสไปโนนะครับสไปโนจะเป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อปลาแล้วได้ค่าเทมสูงกว่าเนื้อทั่วไปนะครับคุณผู้ชมแล้วผมกับคุณแฟนก็สามารถจับน้องสไปโนตัวนี้ได้ในที่สุดก็เลยวางแผนจะทำการจับน้องสไปโนตัวต่อไปกันทันทีแต่อยู่ดีๆก็เห็นว่าน้องสไปโนนะครับไปตีทะเลาะกับไดโนเสาร์คอยาวซึ่งผมกับคุณแฟนก็คิดว่าน้องน่าจะไม่รอดนะครับผมก็เลยถอดใจแล้วก็วางแผนจะพาน้องสไปโนตัวนี้กลับฐานก่อนแต่ในระหว่างทางจะกลับบ้านนะครับก็เห็นว่ามีแรปเตอร์อยู่ก็เลยอยากจะจับแรปเตอร์ไปเพื่อทดแทนแรปเตอร์ที่สูญเสียไปในก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้ทั้งคืนนี้นะครับเป็นคืนที่ไม่ได้กลับบ้านนะครับผมเป็นคืนที่นั่งเฝ้าแรปเตอร์อยู่แถวนี้แหละแล้วก็ได้น้องแรปเตอร์ทั้ง2ตัวนะครับมาเป็นพรรคพวกคนใหม่ของเราแล้วก็หวังว่ารอบนี้น้องจะไม่ตายนะคุณผู้ชมวันที่ 57 หลังจากที่เช้าแล้วนะครับคุณแฟนผมเธอก็ขี่นกสำรวจดูแล้วพบว่าสไปโนตัวเมื่อวานที่สู้กับไดโนเสาร์คอยาวมันยังไม่ตายนะครับคุณผู้ชมผมกับคุณแฟนก็เลยวางแผนที่จะจับน้องตัวนี้กลับไปด้วยแผนการก็เหมือนเดิมนะครับผมวิ่งไปยิงเพื่อเรียกร้องความสนใจน้องแล้วก็วิ่งล่อมาที่ทางคุณแฟนครับแต่รู้สึกว่ารอบนี้เหมือนคุณแฟนผมเธอหายไปไหนครับเนี่ยผมจะโซโล่นะครับรอบนี้ผมก็เลยทำการโซโล่ยิงหน้าไม้จนสไปโนนี้รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วก็วิ่งหนีไปสลบที่แม่น้ำเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมและหลังจากที่น้องสลบแล้วผมก็แวะกลับมาเรียกไดโนเสาร์ที่จอดรออยู่ข้างๆนะครับและอยู่ดีก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผมHello there. อยู่ดีๆก็มีอัลฟาแรปเตอร์นะครับไม่รู้วิ่งมาจากไหนวิ่งมาอยู่ตรงหน้าผมด้วยความตกใจผมก็รีบชักดาบออกมานะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำการจู่โจมผมนะครับแล้วก็วิ่งผ่านไปผมกับคุณแฟนก็เลยค่อนข้างงงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ช่างมันเลยครับมันไม่ตีเราก็ถือว่าโชคดี Hello there. แต่อยู่ดีๆมันก็วิ่งกลับมานะครับผมก็ยังไม่วางใจครับเลยหยิบดาบขึ้นมาไว้ก่อนแต่ก็เหมือนเดิมครับมันก็วิ่งผ่านไปอีกแล้วสรุปมันคืออะไรวะครับเนี่ย
และในที่สุดมันก็คงคิดได้ว่าถึงเวลาที่จะโจมตีผมสักทีนะครับมันก็เลยพุ่งเข้ามาทำการชาร์จใส่ผมนะครับผมที่อยู่กลางดงไดโนเสาร์ของตัวเองและนั่นก็เป็นเหตุการณ์ตะลุมบอลกันระหว่างไดโนเสาร์ผมบวกผมแล้วก็ไออัลฟาแรปเตอร์เวนนี่นะครับที่ไม่รู้ว่าเป็นหอกอะไรวิ่งไปวิ่งมาชิบหายการตะลุมบอลครั้งนี้นะครับทำให้ผมสูญเสียน้องแรปเตอร์ที่เพิ่งจับมา2ตัวอีกแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหทำไมจะไม่ให้ผมเลี้ยงแรปเตอร์จริงเหรอครับเนี่ยและยังสูญเสียน้องเพทรานูดรอนไปด้วยนะครับเพราะอีเวนต์อัลฟาแรปเตอร์ที่ประสาทหลอนตัวนี้แต่แล้วน้องสไปโนก็สามารถจัดการอัลฟาแรปเตอร์ได้ในที่สุดเรียกได้ว่าเลเวลอัพรัวๆเลยครับน้องสไปโนของผมหลังจากที่น้องสไปโนตัวที่2ตื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมกับคุณแฟนก็เลยพาสไปโน2ตัวนี้กลับไปไว้ที่ฐานนะครับพอเก็บของเก็บอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่เรากันนะครับจะมุ่งสู่เกาะเหล็กอีกครั้งแน่นอนนะครับว่าผมขับเรือส่วนคุณแฟนก็ขี่เจ้าเมทัลนะครับไปด้วยแล้วก็เดินทางมาถึงที่เกาะอย่างปลอดภัยนะครับไม่พบกับเจ้าราฟเดสทอยเออร์มาถึงที่เกาะในเกือบจะเช้าพอดีเลยวันที่58แน่นอนนะครับว่าเกาะนี้คือเกาะแห่งการฟาร์มวันนี้ทั้งวันก็เลยหมดไปกับการฟาร์มนะครับผมแต่ว่าเหมือนเหล็กในเกาะนี้มันยังเกิดได้ไม่เยอะพอที่จะเอาน้องเมทัลมาขุดให้คุ้มนะครับผมก็เลยได้เหล็กมาเล็กน้อยนะครับร้อยกว่าก้อนไม่เยอะมากวันที่59พอฟาร์มจนเต็มอัตราแล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับบ้านกันนะครับคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมคิดจริงๆเหรอครับว่าไอ้เกมเชียร์นี่มันจะทำให้ผมเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยอยู่ดีๆไอ้ลาฟเดสทรอยเออร์นะครับก็ไม่รู้ว่าพุ่งมาจากทางไหนนะครับเข้ามาโจมตีที่ทางขวาของเรือผมทำให้กล่องที่มีทรัพยากรที่ใช้เวลาฟาร์มในเมื่อวานทั้งวันแตกและก็ล่วงหล่นสู่ใต้ท้องทะเลนะผมก็เหตุการณ์นี้คุณแฟนผมก็เรียกได้ว่าเศร้ามากนะครับผมเพราะว่าเธอฟาร์มมาแบบเต็มอัตราเลยแหละแล้วก็กลับมาถึงที่บ้านอย่างปลอดภัยนะครับแต่ว่าก็แลกกับการเสียเวลาฟาร์มนั่นเองเพราะว่าไอ้ของที่ฟาร์มมาส่วนใหญ่นั้นอยู่ใต้ท้องทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ของผมก็เลยหมดไปกับการทำของเพื่อปั๊มเลเวลนะครับจะได้เลเวล71ไปไวเพื่อที่จะทำที่ขี่น้องสไปโนซอรัสนั่นเองคุณผู้ชมวันที่60ต้องสารภาพตามตรงนะครับว่าฟุตเทจในตอนเช้าหายใช่แล้วครับมันหายคุณผู้ชมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโปรแกรมอัดผมมันมีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ก็จะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าเจออะไรมาบ้างก็วันนี้ทั้งวันนะครับผมกับคุณแฟนได้ทำการไล่เอาลูกดอกยาสลบที่ยิงจากหน้าไม้นะครับไล่ยิงเจ้าเทลิซิโนซอร์ซึ่งก็ยิงจนน้องใกล้สลบนะครับผมและน้องก็วิ่งข้ามน้ำมาสลบตรงริมฝั่งแม่น้ำพอดีก็ถือว่าโชคดีนะครับถ้าน้องสลบในน้ำก็จะขาดออกซิเจนตายนั่นเองก็ในระหว่างที่รอให้น้องเทลิซิโนซอร์ตื่นนะครับผมก็ได้วิ่งกลับฐานด้วยสภาพร่อนจอนแต่ถ้าใครสงสัยว่าทำไมผมถึงวิ่งเปลือยเปล่าแบบนี้แล้วก็นั่นก็เพราะว่าชุดเกราะของผมถูกน้องเทลิซิโนซอร์ตีจนแตกหมดเลยครับผมทั้งตัวเลยก็เลยอยู่ในสภาพนี้นั่นเองแล้วผมกับคุณแฟนก็ได้เจ้าเทลิซิโนซอร์ตัวนี้มาเป็นพรรคพวกคนใหม่นะครับผมจากนั้นก็พาน้องกลับฐานกันวันที่62ด้วยความที่ว่าเทลิซิโนซอร์ที่จับมาทั้ง2ตัวนั้นเป็นตัวเมียทั้งคู่จึงจำเป็นต้องออกไปหาจับเจ้าเทลิซิโนซอร์ตัวผู้มาเพิ่มอีกนั่นเองคุณผู้ชมก็แน่นอนนะครับว่าก็ยิงยาสลบจับน้องเหมือนเดิมด้วยหน้าไม้นี่แหละแต่รอบนี้ก็จัดการได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าไอตัวผู้ตัวนี้เลเวลน้อยกว่าตัวนั้นเยอะเลยแต่ก็แลกมากับกางเกงของผมที่ถูกโจมตีจนแตกนะครับอะไรมันจะตีแรงปานนั้นเพิ่งซ่อมมาเองนั่นเนี่ยและเวลาที่เหลือของวันนี้ก็หมดไปกับการเฝ้าเจ้าเทลิซิโนซอร์นี่อีกแล้ววันที่63ก็ถ้าใครงงนะครับว่าทำไมอยู่ดีเสียงมันเปลี่ยนไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ไมค์ตัวอื่นเพราะว่าไมค์ตัวเก่ามันสู้สุคติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเสียงก็เลยอาจจะค่อนข้างแปลกหูแปลกตาไปบ้างก็เดี๋ยวจะลองปรับจูนให้เรื่อยๆนะครับเพื่อให้เสียงเข้าสู่เสียงที่เรียกว่าเสียงที่ดีที่สุดก็รอไปก่อนเด้อตอนนี้ก็เอาเสียงนี้ไปก่อนก็ในระหว่างที่รอน้องเทลิซิโนซอร์ตัวนี้ก็มีการแวะมาจับเจ้าดิโมโพดอนเพิ่มเติมด้วยนะครับคุณผู้ชมคิดดูสิครับขนาดดิโมโพดอนยังตื่นก่อนเลยขนาดจับทีหลังโอ้โหกว่าจะจับได้แต่ละตัวนี่ใช้เวลาพอสมควรเลยและในที่สุดผมกับคุณแฟนก็ได้ตัวนี้มาเป็นพรรคพวกคนใหม่โอ้โหกว่าจะจับได้นานเกินและในตอนนี้ผมก็มีเจ้าเล็บยาวหรือว่าเทลิซิโนซอร์อยู่ด้วยกันทั้งหมด3ตัวแล้วเป็นตัวเมีย2นะครับตัวผู้1ก็ในอนาคตถ้ามีโอกาสศึกษาเรื่องการฟักไข่แล้วก็เลี้ยงไดโนเสาร์ตัวเล็กเมื่อไหร่ผมจะสร้างกองทัพน้องเล็บยาวนี้ขึ้นมาอย่างแน่นอนเดี๋ยวเอาไว้ศึกษาก่อนเด้อไม่ค่อยรู้เรื่องนี้จริงๆครับวันที่64ผมนั้นมีโปรเจกต์ที่จะทำการอัปเกรดฝูงบินของผมให้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นผมกับคุณแฟนเลยทำการขี่น้องสไปโนซอรัสออกมาจากที่ฐานเพื่อมุ่งสู่ภูเขาสูงนะครับซึ่งจะมีสิ่งมีชีวิตที่ผมอยากได้
นะครับนั่นก็คือเจ้าอาเจนทาวิสนะครับผมก็บอกไม่ถูกแล้วครับว่ามันเป็นยังไงเอาเป็นว่ามันคือเหยี่ยวตัวใหญ่ละกันประมาณนี้เมื่อขี่สไปโนออกมาทางซ้ายสักเล็กน้อยก็พบกับเจ้าอัลฟาแรปเตอร์อีกแล้วนะครับก็ผมกับคุณแฟนก็เลยใช้สไปโนซอรัส2ตัวลุมกระทืบเจ้าอัลฟาแรปเตอร์ตัวเดียวนะครับผมก็สามารถเอาชนะได้อย่างอีซี่นะครับคุณผู้ชมอีซี่และเวลาที่เหลือของวันนี้ก็เลยหมดไปกับการเดินทางเพื่อมุ่งสู่ภูเขาสูงนะครับก็เรียกได้ว่าผ่านสถานที่ต่างๆค่อนข้างเยอะเลยและในที่สุดก็เดินทางมาถึงแดนเถื่อนนะครับผมขอเรียกว่าแดนเถื่อนแล้วกันมันคือโซนป่าเขตร้อนหรือว่าป่าโกงกลางนะครับซึ่งในไบโอมเนี้ยมันจะมีสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างเถื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นจระเข้งูกบหรือแม้กระทั่งตัวบาริโอนิกที่ผมอยากได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เป้าหมายเราไม่ใช่น้องบาริโอนิกนะครับเป้าหมายของเราคือนกเหยี่ยวตัวใหญ่ก็เลยเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาจับทีหลังละกันและพอตกกลางคืนผมกับคุณแฟนก็ตั้งแคมป์จุดไฟสักที่หนึ่งแถวแดนเถื่อนนี่แหละครับผมวันที่65และ66จะขอเล่าแบบรวบยอดนะครับเพราะว่ากิจวัตรประจำวันมันคือการเดินทางล้วนๆเลยก็เอาเป็นว่าผมเดินทางผ่านโซนที่เรียกว่าโซนป่าโกงกลางหรือว่าป่าเขตร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครจะเรียกก็มาถึงโซนป่าแดงนะครับผมก็ป่านี้นะครับจะมีต้นไม้ที่เรียกได้ว่าโคตรสูงนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่เรียกได้ว่าแดนเถื่อนเหมือนกันนะครับเพราะมันจะมีสิ่งมีชีวิตจำพวกเทเลเบิร์ดเสือหมีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคาโน่อะไรแบบนี้เต็มเลยก็เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่เรียกว่าแดนเถื่อนหมายเลข2ได้เลยและตกเย็นก็ยังคงจุดแคมป์ไฟเพื่อพักแรมเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงเป้าหมายที่เราจะไปกันแล้วคุณผู้ชมภูเขาสูงที่มีนกเหยี่ยวยักษ์วันที่67แล้วผมกับคุณแฟนก็เดินทางมาถึงจุดมุ่งหมายนะครับภูเขาสูงและนี่ก็คือหน้าตาของนกเหยี่ยวยักษ์หรือว่าอาเจนทวิสที่ผมอยากจะได้นั่นเองก็เลยหาโอกาสจับน้องอยู่นะครับในช่วงนี้แต่ในระหว่างที่กำลังหาทางจับเจ้านกเหยี่ยวยักษ์นี้คุณแฟนของผมนะครับอยู่ดีๆเธอก็ถูกน้องคาโนที่อยู่แถวนี้ไล่เตะจนตกเขาตายไปในที่สุดก็เลยเป็นเหตุการณ์ชุลมุนนะครับทำให้ไม่สามารถจับนกเหยี่ยวยักษ์ได้ในวันนี้เพราะว่าผมต้องจัดการเจ้าคาโนแล้วก็รีบสร้างเตียงให้คุณแฟนผมกลับมาเกิดที่เตียงนี้นั่นเองเวลาในส่วนของวันนี้ก็เลยหมดไปกับการทำเตียงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมวันที่68หลังจากที่คุณแฟนผมได้เกิดมาที่เตียงและกู้ของกลับคืนมาได้แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะทำการออกทำภารกิจจับนกเหยี่ยวยักษ์อาเจนทวิสกันต่อไปก็เทคนิคการจับน้องนะครับก็จะไม่ยากมากเพียงแค่คุณสามารถจุกหลบได้นะครับผมวิธีการจุกของผมก็คือวิ่งเป็นวงกลมนะครับให้น้องหมุนตัวมาพยายามโจมตีเราแต่ว่าน้องจะตีไม่โดนนะครับในระหว่างนี้เราก็เอาหน้าไม้ที่มีลูกดอกยาสลบกระหน่ำยิงจนน้องบินหนีแล้วก็สลบไปในที่สุดแบบที่เห็นเลยส่วนถ้าใครสงสัยว่าทำไมสไปโนไม่ตีนะครับเพราะว่าผมตั้งน้องเป็นพาสซีฟไม่ให้เข้ามาโจมตีเจ้านกเหยี่ยวเพราะว่าผมอยากได้แต่ในระหว่างที่รอน้องอาเจนทวิสตื่นอยู่นั้นก็ได้พบกับว่ามีตีเล็กเข้ามารบกวนผมกับคุณแฟนก็เลยทำการขี่น้องสไปโนนะครับเข้าไปบวกกับตีเล็กซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็สามารถจัดการน้องตีเล็กได้อย่างอีซี่นะครับเพราะว่าเรา2 ลุม 1และในที่สุดผมกับคุณแฟนก็ได้น้องอาเจนทวิสตัวแรกมาเป็นพักพวกแล้วแต่ว่าจะมาจับตัวเดียวมันก็กระไรอยู่ครับฉะนั้นคืนนี้จึงพักแรมก่อนแล้วก็พอเช้าเราจะหาตัวที่2กันวันที่69ก็ขอสรุปคร่าวๆนะครับก็วันนี้ทั้งวันเป็นวันแห่งการจับเจ้าอาเจนทวิสซึ่งผมก็ได้อาเจนทวิสมาเป็นพักพวกด้วยกันอีก2ตัวนะครับผมตอนนี้มีทั้งหมด3ตัวแล้วก็คิดได้ว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการใช้งานก็เลยเดินทางกลับบ้านกันนะครับวันนี้แต่ว่าวันนี้ก็ยังเดินทางไม่ถึงที่บ้านครับก็แวะจอดพักแรมแถวโซนป่าแดงในตอนเย็นวันที่70ก็คือวันแห่งการเดินทางเหมือนเดิมนะครับก็กลับมาถึงที่ฐานในตอนเกือบบ่ายๆเย็นๆนะครับประมาณนี้แล้วพอกลับมาถึงฐานก็ใช้เวลาหมดไปกับการทำของแล้วก็เก็บของที่ได้มานะครับแล้วก็มาทำอ่านขี่เจ้าอาเจนทวิสทั้ง3ตัวนี้กันวันที่71ก็เป็นวันแห่งการขี่นกอาเจนทวิสสำรวจนะครับผมได้ขี่นกอาเจนทวิสตัวนี้สำรวจหาไดโนเสาร์ที่ผมอยากจะได้ไม่ว่าจะเป็นสไปโนซอรัสตัวผู้กับบาริโอนิกที่ผมเคยจับไปก่อนหน้านี้แต่ว่าถูกแรปเตอร์3ตัวนั้นฆ่าตายแต่ทว่าไล่ขี่นกจนเย็นก็ยังไม่พบไดโนเสาร์ที่กล่าวไปในก่อนหน้านี้เลยก็เลยทำการจุดแคมป์ไฟพักที่แถวริมผานะครับเพื่อที่วันพรุ่งนี้จะได้สำรวจกันต่อไปวันที่72ก็ยังคงขี่เจ้าอาเจนทวิสสำรวจหาไดโนเสาร์ที่ตัวเองอยากได้ต่อไปนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เจออยู่ดีก็เลยตัดสินใจขี่นกกลับบ้านดีกว่าเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็เลยหมดไปกับการทำของอยู่ที่ฐานนั่นเองวันที่73เมื่อเช้าแล้วผมกับคุณแฟ
ฟนก็เลยจะขี่นกคนละตัวนะครับมุ่งหน้าสู่เกาะเหล็กแต่ว่าผมจะคีบเจ้าเมทัลไปด้วยนะครับเพื่อให้มันไปทุบเหล็กที่เกาะนู้นนั่นเองก็ถ้าหากถามว่าสาเหตุทำไมถึงไม่นั่งแพไปนะครับก็คำตอบเดียวก็คือไอ้ลาฟเดสทอยเออร์นั่นเองซึ่งคุณแฟนผมนะครับเธอก็ยังชอกช้ำต่อการฟาร์มครั้งก่อนที่ถูกลาฟเดสทอยเออร์โจมตีแพของเธอและก็ทำให้ของที่เธอฟาร์มมาในหีบนะครับล่วงหล่นสู่ท้องทะเลช่างน่าสงสารคุณเธอนะครับรอบนี้ก็เลยขี่นกไปกันนั่นเองเมื่อขี่นกมาถึงเกาะแล้วก็ฟาร์มดีครับรออะไรก็เวลาที่เหลือในวันนี้ก็เลยหมดไปกับการฟาร์มนะครับจนกระทั่งเกือบจะมืดแล้วครับผมก็เลยขี่นกกลับไปที่ฐานกันดีกว่าและในค่ำคืนนี้ผมก็ได้สร้างโต๊ะคราฟที่มีชื่อว่าฟาร์บิสเซเตอร์ขึ้นมานะครับมันก็คือโต๊ะคราฟเวอร์ชันอัปเกรดที่เอาไว้สร้างสิ่งประดิษฐ์ในยุคถัดๆไปแล้วก็ใช้น้ำมันในการทำงานนะครับคุณผู้ชมวันที่74ผมก็ได้ชวนคุณแฟนไปสำรวจทางโซนขวาของแผนที่นะครับที่มันยังไม่เปิดแต่ว่าคุณแฟนผมเธอไม่ไปด้วยเพราะเธออยากสร้างฐานหรือว่าทำของอยู่ที่ฐานนั่นเองผมก็เลยทำการขี่เจ้าอาร์เจนทวิตออกมาคนเดียวนะครับอย่างเปล่าเปลี่ยวเลยแล้วก็ได้มาจอดนกพักอยู่ที่บริเวณหินก้อนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในเขตโซนแดนเถื่อนหรือว่าโซนเบิงนั่นเองและอยู่ดีๆก็มีน้องกบเคโรโลตัวหนึ่งนะครับได้กระโดดขึ้นมาบนหินที่ผมกำลังจอดนกพักอยู่ผมก็เลยได้ทำการควักหน้าไม้ที่มีลูกดอกยาสโลมายิงไปที่น้องกบเคโรโลตัวนั้นเพื่อที่จะจับน้องกลับไปที่ฐานด้วยและแล้วผมก็ได้น้องกบเคโรโลตัวนี้มาเป็นพักพวกคนใหม่แต่ว่าผมจะยังไม่เอาน้องกลับไปที่ฐานตอนนี้เพราะว่าผมอยากจะขี่นกสำรวจไปที่บริเวณโซนด้านขวาของแผนที่ก่อนก็เลยทำการขี่นกอาร์เจนทวิตออกสำรวจต่อไปแล้วพอตกเย็นก็จอดนกแวะพักนะครับวันที่75หลังจากที่เช้าแล้วผมก็ได้ค้นพบว่ามันมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งนะครับที่ตั้งอยู่ตรงกลางทะเลผมจึงทำการตัดสินใจขี่เจ้าอาร์เจนทวิตนี้ไปสำรวจที่เกาะนั้นกันและเมื่อขี่นกมาถึงก็ได้ค้นพบว่ามันคือเกาะแห่งการตะลุมบอลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเกาะนี้นั้นมีแต่สัตว์กินเนื้อที่จะคอยตะลุมบอลทำร้ายกันเองซ้ำไปซ้ำมาแล้วผมก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่าสาบเขี้ยวเดือหยอกครับหยอกมันคือเสือเขี้ยวดาบใช่แล้วครับผมอยากจะจับมันมาเลี้ยงเหลือเกินก็เลยนำหน้าไม้ยาสลบมาไล่ยิงไอเสือตัวนี้แต่หลังจากที่ยิงเฮดช็อตเสือตัวนี้ไปได้2นัดมันก็ตายลงนะครับอ้าวหน้าไม้แรงเกินแล้วครับเนี่ยก็หลังจากที่เจ้าเสือตายลงผมก็เลยขี่นกสำรวจต่อนะครับแต่ว่าก็พบว่ามีนกอาร์เจนทวิตตัวหนึ่งมาบินจอดใกล้ๆก็เลยนำหน้าไม้ที่มีลูกดอกยาสลบไปไล่ยิงเจ้านกอาร์เจนทวิตตัวนี้กันเพื่อที่จะจับมันกลับไปที่ฐานด้วยแล้วก็ได้นกอาร์เจนทวิตตัวนี้มาเป็นพรรคพวกคนใหม่นะครับคุณผู้ชมจากนั้นผมก็ยังคงสำรวจเกาะนี้นะครับเพื่อหาเสือเขี้ยวดาบที่อยากได้แต่ว่าก็ไม่มีวี่แววของเสือเขี้ยวดาบที่พอจะจับได้เลยก็เลยตัดสินใจที่จะกลับกันดีกว่าพร้อมกับเจ้าอาร์เจนทวิตตัวใหม่ที่จับมาค่ำคืนนี้ก็เลยเป็นค่ำคืนแห่งการขี่นกกลับไปที่ฐานนั่นเองและพอใกล้จะเช้าเห็นว่ามันมีเพชรทรานูดอนตัวหนึ่งเดินอยู่นะครับก็เลยทำการนำหน้าไม้ยาสลบไปยิงน้องนั่นเองเพราะว่าผมสูญเสียเพชรทรานูดอนไป1ตัวจากการสู้กับไออัลฟาแรปเตอร์ขาแว้นที่มันหลอนยาอยู่นะครับเลยจะทำการจับน้องไปเพิ่มนั่นเองวันที่76หลังจากที่ได้เจ้าเพชรทาโดดอนตัวนี้มาเป็นพรรคพวกคนใหม่แล้วก็ถึงเวลาบินกลับฐานกันต่อนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ลืมน้องกบเคโรโลที่จับไว้แล้วอยู่บนโขดหินนะครับผมก็แวะรับน้องกลับไปด้วยโดยใช้เจ้าอาร์เจนทวิตนะครับหนีบน้องกลับไปด้วยที่อุ้งเท้าและเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็คือการขี่นกกลับที่ฐานนั่นเองคุณผู้ชมจนเช้าก็ยังไม่ถึงนะครับแต่ว่าเกือบถึงแล้วแหละวันที่77ก็ได้เดินทางกลับมาถึงที่ฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้ทั้งวันนะครับก็เลยหมดไปกับการเทสเจ้าน้องกบเคโรโลตัวนี้นี่เองก็ข้อดีของน้องกบเคโรโลตัวนี้ที่ทำให้ทุกคนต้องจับมาเล่นในอาร์คนะครับนั่นก็คือน้องสามารถกินแมลงแล้วกลายเป็นซีเมนต์ได้นั่นเองซึ่งซีเมนต์นี้ก็จะเป็นส่วนผสมสำคัญในการใช้อัปเกรดหรือว่าใช้สร้างอุปกรณ์ในช่วงเลทเกมเลยก็ว่าได้ก็น้องก็เป็นอีก1ตัวที่ทุกคนจะจับมาใช้งานนะครับน้องกบเคโรโลวันที่78ด้วยความที่ผมนั้นมีความคิดที่อยากจะทำการมุ่งสู่ดินแดนแห่งน้ำแข็งที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของแผนที่เดียไอแรนนี้นะครับผมก็เลยใช้เวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้หมดไปกับการฟาร์มของแล้วก็เตรียมของเพื่อมุ่งสู่ดินแดนแห่งนั้นนั่นเองก็รอบนี้คุณแฟนจะไปด้วยนะครับเลยต้องใช้เวลาฟาร์มทั้งวันกันเลยวันที่79วันแห่งการเดินทางผมกับคุณแฟนก็ได้ขี่นกอาร์เจนทวิตคนละตัวนะครับมุ่งสู่ดินแดนที่ผมได้กล่าวไปนั่นก็คือดินแดนที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของแผนที่ The Island ของเกมอาร์คมันเป็นโซนที่มีน้ำแข็งปกคลุมตลอดนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าแดนหนาวนั่นเองก็วันนี้ทั้งวันหมดไปกับการเดินทางจริงครับผม
แล้วก็มีจอดนกแวะพักตามโขดหินตามหน้าผาอะไรไประหว่างทางด้วยและพอพระอาทิตย์ตกดินก็แวะพักแถวบริเวณโซนป่าแดงนะครับคุณผู้ชมวันที่80ก็ยังคงออกเดินทางต่อไปนะครับแต่ก็ได้แวะขึ้นมาชมวิวบริเวณปากปล่องภูเขาไฟนะครับก็นี่คือสภาพของภูเขาไฟแล้วก็แผนที่โดยรอบของเกมอาร์คนี้ตกไปก็ไม่น่าจะรอดนะครับแล้วก็บนปากปล่องภูเขาไฟจะมีแร่หรือว่าหินออฟซิเดียนให้เราขุดด้วยนะครับผมอันนี้ก็ได้ใช้ในตอนเลดเกมเหมือนกันไอหินออฟซิเดียนสีดำเนี่ยพอหมดธุระแล้วผมกับคุณแฟนก็เดินทางกันต่อนะครับและเมื่อบินมาถึงบริเวณที่ตีนเขานะครับอากาศแถวนี้ก็เริ่มเย็นแล้วก็เลยคิดว่าจะทำการตั้งแคมป์หรือว่าตั้งบ้านพักตากอากาศไว้ที่บริเวณนี้นะครับเพราะว่าเราไม่น่าจะขี่นกเข้าไปในแดนหนาวตรงๆได้เนื่องจากว่าอากาศมันหนาวมากหนาวจนขนาดที่เรียกได้ว่าเลือดลดกันเลยนะครับคุณผู้ชมก็เลยคิดว่าจะตั้งแคมป์กันตรงที่บริเวณนี้ก่อนเพื่อสร้างเป็นฐานสำรองเพื่อฟาร์มเพื่ออะไรต่างๆก่อนที่เราจะเข้าไปฟาร์มในแดนหนาวอย่างเต็มตัววันนี้ทั้งวันผมกับคุณแฟนก็เลยใช้เวลาในการฟาร์มทรัพยากรแถวนี้เพื่อเอามาสร้างเป็นฐานที่ตั้งนั่นเองวันที่81ก็ยังคงเป็นวันแห่งการฟาร์มเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าทรัพยากรแถวนี้จะมีหินเป็นส่วนใหญ่ผมกับคุณแฟนก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างบ้านเป็นบ้านหินนะครับผมจนตกเย็นก็ยังทำไม่เสร็จนะครับและนี่ก็คือสภาพของตัวบ้านที่กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับผมก็มีเพียงกองไฟที่กลางบ้านนะครับแล้วก็มีเตาหลอมเหล็กนะครับเนื่องจากว่าแถวนี้มีเหล็กให้ขุดค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ในตอนกลางคืนจะวิ่งออกไปฟาร์มรอบนอกไม่ได้นะครับเพราะอากาศมันหนาวมากจำเป็นต้องยืนติดกองไฟตลอดเวลานะครับไม่ให้เลือดเราลดที่เห็นผมเลือดลดนี้ไม่ได้ไปตีกับตัวอะไรมานะครับเลือดลดเพราะอากาศหนาวคิดดูแล้วกันว่ามันหนาวแค่ไหนโคตรโหดเลยครับคุณผู้ชมวันที่82ผมได้ทำการขี่นกอาร์เจนทวิตออกมาสำรวจที่บริเวณทางขวาของฐานนะครับแล้วก็พบว่ามันมีซากปรักหักพังอยู่พอลงจอดก็ได้ทะเลาะกับฝูงไฮยีน่าฝูงหนึ่งนะครับผมก็น้องมาโจมตีผมก่อนนะครับผมไม่ผิดและสักพักก็ได้เห็นว่ามันมีตัวนิ่มอยู่นะครับผมก็เลยคิดว่าผมควรจะจับตัวนิ่มนี้มาช่วยในการฟาร์มหินแถวนี้นะครับเพราะว่าน้องสามารถทุบหินได้ค่อนข้างดีนะครับผมฟาร์มหินได้ค่อนข้างเยอะก็จัดไปครับเอาหน้าไม้ยาสลบยิงน้องจนน้องสลับพอน้องหลับเราก็เอาเบอร์รี่ยัดปากน้องเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ได้น้องมาเป็นพักพวกคนใหม่ในตอนเกือบจะเช้าพอดีนะครับผมพอเช้าแล้วก็ใช้นกอาร์เจนทวิตคีบน้องกลับไปที่ฐานนะครับผมวันที่83พอกลับมาถึงที่ฐานผมก็รีบทำการคราฟอานขี่น้องตัวนิ่มทันทีเลยนะครับก็จะได้เอาน้องมาใช้งานในการช่วยฟาร์มหินนั่นเองและนี่ก็คือความสามารถของน้องตัวนิ่มนะครับกดคลิกขวาน้องสามารถกิ้งเป็นวงกลมแบบนี้ได้ก็แปลกใจนะครับทำไมเราถึงไม่เวียนหัวแต่ว่าก็ดีแล้วครับผมไม่งั้นเดี๋ยวอ้วกแตกก็น้องสามารถฟาร์มหินได้ค่อนข้างเอาไว้นะครับผมแป๊บเดียวมีเป็นพันก้อนแล้วแต่ประเด็นคือแถวนี้หินโคตรเยอะครับคุณผู้ชมวันนี้ทั้งวันก็เลยหมดไปกับการฟาร์มแถวนี้นะครับวันที่84ด้วยความที่ว่าตอนนี้บ้านเราก็ใกล้จะพอใช้อาศัยหรือว่าใช้หลบหนาวได้แล้วทรัพยากรต่อไปที่สำคัญนะครับนั่นก็คือขนสัตว์นั่นเองซึ่งขนสัตว์ในเกมนี้นะครับก็จะได้จากการชำแหละสัตว์บางจำพวกนะครับก็จะได้ขนมาเป็นของตอบแทนนั่นเองและสิ่งมีชีวิตที่ควรจะจับต่อไปณตอนนี้นั่นก็คือเสือเขี้ยวดาบครับใช่ครับมันคือเสือเขี้ยวดาบที่ผมเอาหน้ามายิงตายมาแล้วนั่นเองแต่ว่ารอบนี้คงไม่ตายนะครับผมก็เลยทำการขี่นกเข้ามาในเขตแดนหนาวนะครับเพื่อหาจับเสือเขี้ยวดาบนั่นเองแล้วก็มาเจอเสือเขี้ยวดาบตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ก็จะลองทำการจับน้องดูก็น้องเสือเขี้ยวดาบตัวนี้ยิงไปทั้งหมด3นัดนะครับถึงสลบโชคดีนะครับที่น้องไม่ตายแต่ว่าน้องเวลสูงพอสมควรเลยพอน้องสลบแล้วครับทำไงต่อก็หลักสูตรเดิมครับเอาเนื้อยัดปากเหมือนเดิมแล้วก็รอน้องตื่นแต่ในระหว่างรอน้องตื่นก็มีเสือเขี้ยวดาบอีกตัวเข้ามาป่วนนะครับตัวนี้ก็เลยต้องจัดการทิ้งแต่ก็ตีกันนานพอสมควรครับเพราะว่าตัวนี้เวลเยอะมาก33เลยพอได้น้องเสือเขี้ยวดาบมาเป็นพักพวกคนใหม่แล้วก็ทำการใช้นกอาร์เจนทวิตคีบน้องกลับไปที่ฐานนะครับผมเพื่อเอาไปสร้างอานขี่นั่นเองจะได้เอาน้องมาล่าแถวนี้ไว้สำหรับหาขนสัตว์วันที่85หลังจากเช้าแล้วผมก็ได้ขี่นกอาร์เจนทวิตกลับเข้ามาในเขตแดนหนาวอีกรอบนะครับผมแต่รอบนี้เห็นน้ำทะเลกลายเป็นสีแดงตอนแรกก็ตกใจนะครับนึกว่าเป็นลาวาแต่ไม่ใช่แล้วก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแกะครับผมใช่น้องแกะนี้ถ้าใครเคยเล่นอาร์คก็จะรู้ดีว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถให้เนื้อที่เรียกได้ว่าเนื้อที่ดีที่สุดของเกมนี้เลยก็ว่าได้ก็จัดการน้องสิครับรออะไรก็แถมน้องยังให้ขนสัตว์มาด้วยนะครับถึง131อันเลยแล้วก็มีเนื้อที่ผมอยากได้นับถึง48ชิ้นเลยก็ผมจะยัดใส่น้องนกไว้ก่อนนะครับผมจะได้ไม่เน่าสลายเร็วเกินไปจากนั้นผมก็ขี่เจ้าอาร์เจนทวิตตัวนี้ไล่ฟาร์มแมมมอสที่มันหลุดฝูงมาอยู่ตัวเดียวนะครับผมเป็นการฟาร์มขนสัตว์นั่นเองแล้วก็ได้เหลือไปเห็นเจ้าหมูป่าที่กำลังเดินอยู่นะครับ
ผมด้วยความที่ผมอยากจับหมูป่ามากก็เลยจอดนกไว้บนหินที่มันค่อนข้างสูงนะครับจากนั้นก็ใช้หน้าไม้ยาสลบกระหน่ำยิงเจ้าหมูป่าแต่ประเด็นคือไอหมูมันมี2ตัวนะครับผมแต่ก็ยิงให้มันสลบได้ไป1ตัวนะครับผมและด้วยความที่เห็นว่ามีคาโน่เดินป้วนเปี้ยนแถวนี้นะครับก็เลยบินลงมาจัดการเจ้าคาโน่ก่อนแต่หลังจากที่จัดการเจ้าคาโน่เสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงเห่าหอนของฝูงสุนัขป่าแถวนี้นะครับผมและผมก็ถูกฝูงสุนัขป่าฝูงนี้เข้ามาจู่โจมและผมก็เลยเลือกที่จะทำการบินหนีนะครับสาเหตุที่ผมบินหนีนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยเพราะเกมนี้หมาป่าที่อยู่เป็นฝูงนะครับจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากตีโคตรแรงเลยละครับผมคุณผู้ชมยิ่งมันอยู่เยอะยิ่งเก่งนะครับผมจึงเลือกที่จะหนีก่อนและประเด็นสำคัญคือผมอยากจับน้องหมาเหล่านี้ด้วยผมก็เลยทำการบินกลับมาที่ทำเลเดิมนะครับนั่นก็คือบนหินที่สูงและจากนั้นก็ใช้หน้าไม้ยาสลบระดมยิงเหล่าหมาป่าที่ผมอยากจะได้นักหนาจนสลบเรียงตัวกันเลยพอเห็นว่าบริเวณแถวนี้ปลอดภัยแล้วก็เลยทำการบินลงมาเพื่อเอาเนื้อของแกะนะครับใส่สัตว์ที่ผมยิงยาสลบไว้ก่อนหน้านี้ทีละตัวเริ่มจากเจ้าหมูตัวนี้ก่อนแล้วก็ตอนนี้คุณแฟนผมกำลังขี่นกอีกตัวบินตามมานะครับเพราะว่าเธออยากจะไม่เห็นหมาป่าชอบหมาป่ามากนะครับและหลังจากนั้นผมก็เริ่มเอาเนื้อแกะให้น้องหมาป่านะครับผมซึ่งผมสามารถจับน้องหมาป่าได้ทั้งหมด3ตัวนะครับบวกหมู1ตัวเป็น4ตัวเดี๋ยวเรามาเทสพาวเวอร์ของน้องหมาป่าพวกนี้กันก็หมาป่านะครับตัวที่เป็นจ่าฝูงจะสามารถกดคลิกขวาเพื่อหอนได้ในระหว่างที่หอนนะครับจะเป็นการบัฟให้ตัวน้องๆในฝูงซึ่งจะได้พลังโจมตีที่สูงขึ้นแล้วก็เหมือนจะลดดาเมจที่เข้ามาหาตัวน้องหมาป่าด้วยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เรียกได้ว่าในระหว่างนี้นั้นน้องจะตีโคตรแรงนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดลองกับเจ้าแมมมอสตัวนี้กันก็เรียกได้ว่าตีแค่ไม่กี่ทีเจ้าแมมมอสก็ทำการลอยขึ้นฟ้าแล้วก็ตกลงมาตายเลยนะครับสุดยอดไปเลยครับผม Power of Whoopด้วยความที่ว่ามันใกล้มืดแล้วนะครับผมกับคุณแฟนก็เลยตั้งแคมป์อยู่บริเวณสักที่หนึ่งในแดนหนาวนี้นะครับผมเพราะว่าถ้ากลับบ้านตอนกลางคืนมันจะอันตรายนะครับและบวกกับมันหนาวมากนั่นเองจึงจะเป็นต้องก่อกองไฟเพื่อบรรเทาความหนาววันที่86ก็เลยเป็นวันแห่งการพาน้องๆเหล่านี้กลับไปที่ฐานนะครับผมก็ใช้เวลาทั้งหมด2รอบนะครับผมกับคุณแฟนคีบคนละ2ตัว2รอบก็4ตัวพอดีถูกไหมหมา3หมู1เป็น4และเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็เลยหมดไปกับการฟาร์มของทำของอยู่ที่ฐานนั่นเองเพราะว่าตอนนี้ผมมีขนสัตว์ที่ค่อนข้างเยอะเลยน่าจะเริ่มทำชุดกันหนาวได้บางส่วนแล้ววันที่87ตอนนี้ผมได้ทำชุดกันหนาวได้2ส่วนแล้วนะครับส่วนหัวกับส่วนหน้าอกก็เลยคิดว่ามันยังไม่พอนะครับเราจะเป็นต้องไปล่าเพิ่มและจากนั้นก็ขี่เจ้าอาร์เจนทวิตแล้วก็ใช้อุ้งตีนของมันคลีบเจ้าน้องเสือเขี้ยวดาบตัวนี้ไปที่แดนหนาวด้วยกันเพื่อนำไปฟาร์มขนสัตว์นะครับผมวันนี้ทั้งวันก็เลยเป็นวันแห่งการขี่เสือเขี้ยวดาบฟาร์มขนสัตว์รัวๆเลยนะครับทั้งวันจริงๆแล้วพอตกกลางคืนก็มาก่อแคมป์ไฟนะครับผมอยู่ที่แดนหนาวนี่แหละไม่ได้กลับฐานนะครับวันที่88กิจวัตรประจำวันก็เหมือนเมื่อวานนะครับเป็นวันแห่งการขี่เสือเขี้ยวดาบฟาร์มขนสัตว์เหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้พบเจอน้องหมาป่า1ตัวนะครับก็เลยใช้โบล่าโยนล็อกขาแล้วก็เอาหน้าไม้ยาสลบยิงน้องให้สลบแล้วก็เอาเนื้อยัดปากครับจะได้น้องหมาป่าตัวที่4มาเป็นพักพวกในระหว่างที่รอน้องหมาป่าตื่นก็เรียกคุณแฟนมาด้วยนะครับจะได้มาช่วยกันคีบสัตว์กลับไปบ้านคนละตัวผมคีบเสือคุณแฟนคีบน้องหมาป่าหรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วพอน้องตื่นแล้วก็ทำการคีบน้องกลับไปไว้ที่ฐานนะครับค่ำคืนของวันนี้ก็เลยอยู่ที่ฐานนะครับคุณผู้ชมวันที่89ผมก็ได้สร้างชุดกันหนาวบางส่วนให้คุณแฟนนะครับเพราะว่าคุณเธอนั้นยังไม่มีชุดกันหนาวใส่เลยส่วนผมมีแค่2ชิ้นก็น่าจะเพียงพอในการเอาตัวรอดในแดนหนาวแล้วนะครับเพราะว่าผมอัพสเตตัสค่าในการต้านทานสถานะค่อนข้างสูงเลยจากนั้นผมก็ชวนคุณแฟนไปจับไดโนเสาร์ที่ควรจะจับเป็นอย่างยิ่งในแดนหนาวนะครับและมันก็มีอยู่แค่แดนหนาวเท่านั้นนั่นก็คือเจ้ายูไทแลนนัสนะครับผมก็วันนี้ก็เลยใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการบินหายูไทแลนนัสที่พอจะสามารถจับได้นะครับจากนั้นก็ได้บินมาเจอเจ้ายูไทแลนนัสอยู่1ตัวนะครับผมซึ่งเป็นขนสีขาวด้วยสีขนค่อนข้างสวยเลยก็เลยคิดว่าจะจับน้องตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมจากนั้นผมก็เลยทำการขี่นกขึ้นไปอยู่บนที่สูงนะครับซึ่งเป็นหินที่สูงกว่าเจ้ายูไทแลนนัสตัวนี้แล้วก็ทำการยิงฟรีอีสปอร์ตนะครับผมส่วนคุณแฟนผมก็ให้เธอขี่นกอยู่บริเวณด้านบนหัวผมนะครับเพื่อดูสถานการณ์โดยรอบว่ามีตัวอะไรพุ่งเข้ามาโจมตีผมระหว่างนั้น
หรือไม่เพราะว่ายูไทแรนัสส่วนใหญ่จะไม่ได้อยู่ตัวเดียวนะครับมักจะอยู่กับเจ้าคาโน่ด้วยกันประมาณ 2-3 ตัวซึ่งเป็นลูกน้องของไอตัวยูไทแรนัสนี้เองพอยิงจนใกล้จะสลบนะครับน้องก็ทำการวิ่งหนีไปจากนั้นผมกับคุณแปรก็เลยทำการขี่นกบินตามไปนะครับผมและก็ไปพบว่าน้องสลบอยู่ตรงซอกหินซอกหนึ่งนะครับซึ่งมันก็เหมือนเดิมนะครับเอาเนื้อยัดปากน้องเพื่อจะจับน้องนั่นเองเวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ก็เลยหมดไปกับการเฝ้าเจ้ายูไทแรนัสตัวนี้นะครับผมวันที่9เสร็จหลังจากที่ได้น้องยูไทแรนัสตัวนี้มาเป็นพรรคพวกคนใหม่ของเราแล้วก็ถึงเวลาที่ผมกับคุณแปรจะได้เดินทางกลับไปที่ฐานสักทีวันนี้ทั้งวันก็เลยหมดไปกับการเดินทางเพื่อพาน้องยูไทแรนัสกลับไปที่ฐานนะครับผมก็จะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างอ้อมพอสมควรนะครับเพราะว่าอยากจะเดินทางให้มันปลอดภัยที่สุดหาเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดเพื่อให้น้องกลับถึงฐานอย่างปลอดภัยแล้วพอกลับมาถึงที่ฐานแล้วก็เลยใช้เวลาที่เหลือนะครับหมดไปกับการทำของอยู่ที่ฐานนี่แหละวันที่91ก็เนื่องจากว่าแดนหนาวในตอนนี้ที่เรามานั้นเรียกได้ว่าผมมาฟาร์มทรัพยากรที่ต้องการเกือบจะหมดแล้วก็เลยหาทางกลับบ้านกันดีกว่าครับคุณผู้ชมโดยพาไดโนเสาร์ที่จับที่นี่กลับไปด้วยก็ในระหว่างที่ขี่นกออกสำรวจนะครับผมก็ได้พบกับนกยักษ์ในเกมนี้นะครับผมอ่านชื่อไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยแต่ขอเรียกเป็นว่านกยักษ์แล้วกันและผมก็อยากจะจับนกยักษ์ตัวนี้มากก็เลยลองหาวิธีในการจับเจ้านกตัวนี้นะครับซึ่งวิธีที่ทดลองใช้นะครับนั่นก็คือการให้ผมถือหน้าไม้ยาสลบนะครับแล้วก็ให้คุณแฟนขี่นกเหยี่ยวอีกตัวหนึ่งมาขี้ผมแล้วก็ให้ผมคอยไล่ยิงนกยักษ์นะครับผมแต่ว่าก็เป็นวิธีที่เรียกได้ว่าล้มเหลวนะครับวิธีนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับคุณผู้ชมเจ้านกยักษ์นั้นก็บินหายแล้วก็หนีไปเลยผมกับคุณแฟนก็เลยอดจับนกยักษ์มาเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนมีเทคนิคในการจับนกยักษ์ด้วยการโซโล่ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมจะได้เอาไปลองทำตามไงครับคุณผู้ชมวันที่92วันนี้ทั้งวันผมใช้เวลาหมดไปกับการสำรวจบริเวณที่จะสามารถสร้างแพเพื่อนำไดโนเสาร์กลับบ้านได้นะครับผมซึ่งก็เป็นวันที่ผมนั้นสำรวจบริเวณแม่น้ำต่างๆตามแผนที่ทั้งหมดเลยแต่ก็ไม่มีจุดไหนที่เหมาะที่จะสร้างแพเพื่อนำไดโนเสาร์เหล่านี้กลับบ้านเลยนะครับผมวันที่93ผมจึงพักเรื่องวิธีหาทางกลับบ้านไปก่อนแล้วก็แวะมาขุดทรัพยากรบนภูเขาสูงนะครับส่วนใหญ่ที่ขุดไปก็จะเป็นเหล็กแล้วก็ออฟซิเดียนและด้วยพลังแห่งวิกิพีเดียผมก็ได้พบหนทางที่จะพาเหล่าไดโนเสาร์ที่อยู่ที่นี่กลับไปบ้านผมนะครับนั่นก็คือการคราฟอุปกรณ์ที่มีชื่อเรียกว่าไจโรบอลนั่นเองผมก็เลยทำการตะเวนขี่นกอเจนทวิตเพื่อตามหาแอร์ดรอปนะครับผมเพราะว่าไอ้ลูกไจโรบอลที่พูดถึงไปก่อนหน้านี้มันคราฟได้ที่แอร์ดรอปนะครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้คราฟไจโรบอลเรียกได้ว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมวันที่94วันนี้ทั้งวันก็เลยหมดไปกับการเตรียมตัวเพื่อคราฟไจโรบอลนะครับผมซึ่งอุปกรณ์หลักๆของผมนั้นมีเกือบครบแล้วขาดอยู่ด้วยกันเพียงแค่2อย่างนะครับนั่นก็คือน้ำมันกับพอลิเมอร์นะครับผมซึ่งการจะหาทรัพยากร2อย่างนี้ได้ในแดนหนาวนี้ก็พอจะมีที่หนึ่งที่ผมนึกออกอยู่ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะเตรียมตัวไปที่บริเวณนั้นกันในวันพรุ่งนี้วันที่95หลังจากที่เช้าแล้วผมก็ได้ทำการเตรียมวัตถุดิบที่จะเอาไปทำไจโรบอลนะครับซึ่งตัวผมต้องการไจโรบอลทั้งหมด10ลูกนะครับเอามาเผื่อ2ลูกก็เลยนำวัตถุดิบให้มันเพียงพอที่จะครับไจโรบอลทั้งหมด10ลูกพอดีนะครับก็ตามที่เห็นเลยจากนั้นก็ได้ขี่นกเหยี่ยวมุ่งหน้าไปที่บริเวณหนึ่งของแดนหนาวนะครับซึ่งบริเวณนี้จะมีหินน้ำมันให้เราสามารถขุดได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องดำลงไปขุดในน้ำถือว่าเป็นทำเลที่ดีเลยและในบริเวณแถวนี้นั้นยังมีเหล่าเพนกวินที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถให้ออร์แกนิกพอลิเมอร์หรือว่าเอามาใช้แทนพอลิเมอร์ได้นะครับก็ต้องกราบขออภัยน้องเพนกวินพวกนี้ด้วยนะครับที่ต้องเสียสละตัวเองเพื่อให้ผมได้พาไดโนเสาร์ของผมกลับบ้านก็ช่วยกันไว้อะไรให้น้องเพนกวินเหล่านี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมพอเราได้ของที่เราต้องการครบแล้วนะครับก็มุ่งหน้าสู่เสาสีฟ้ากันซึ่งตัวไจโรบอลนะครับจะคราฟที่เสาพวกสีฟ้าสีแดงสีเขียวนี้ก็ได้หรือจะคราฟที่แอร์ดรอปก็ได้เช่นกันนะครับแต่ผมขอไปคราฟที่เสาสีฟ้านะครับเพราะว่ามันมีตัวตนที่อยู่ชัวร์ๆไม่สุ่มเกิดเหมือนแอร์ดรอปวันที่96และนี่ก็คือหน้าตาของไจโรบอลนะครับซึ่งผมคราฟมาทั้งหมด10ลูกนะครับถึงแม้ไดโนเสาร์ที่ผมจับมาจะมีแค่8ตัวแต่ว่าผมก็คราฟเผื่อไปด้วยละกันเผื่อได้ใช้งานในอนาคตหลังจากนั้นผมก็มุ่งหน้ากลับไปที่ฐานที่ตีนเขานะครับพอกลับมาถึงที่ฐานแล้วก็รีบทำการย้ายทรัพยากรสำคัญที่จะนำกลับไปด้วยไปใส่ตัวนกอเจนทวิตนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เอากลับทุกอย่างนะครับบางอย่างที่มันสามารถได้ทั่วไปก็จะเอาไว้ที่ฐานนี้ด้วยเพราะเผื่อในอนาคตผมกับคุณแฟนอาจจะกลับมาใช้ฐานนี้อีกรอบนะครับผมแต่พวกหินออฟซิเดียนพวกคริสตัลอะไรพวกเหล็กอะไรจะเอากลับไปให้หมดนะครับไม่ต้องห่วงวันที่97เช้ามาผมก็เริ่มทำการจับสิ่งมีชีวิตใส่ไจโรบอลนะครับผมก็นี่จะเป็นขั้นตอนการจับใส่ไจโรบอลนะครับ
หลังจากจับสัตว์ใส่ใจโรบอครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่จะทำการออกเดินทางกลับไปที่บ้านของเรากันนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้น้องๆไดโนเสาร์ที่จับไว้เป็นยังไงกันบ้างก็ได้เวลากลับไปดูแลน้องกันแล้ว เวลาในส่วนที่เหลือของวันนี้ทั้งหมดก็เลยหมดไปกับการขี่นกอเจนทวิตบินกลับฐานนะครับก็มีจอดแวะพักตามทางอยู่แล้วแหละเพราะว่านกมันบินตลอดเวลาไม่ได้ แต่ก็วันนี้เรียกได้ว่าบินทั้งวันนะครับกลางคืนก็ยังบินอยู่นะครับผมจุดคบเพลิงบินนี่แหละวันที่ 98 ก็เป็นวันแห่งการบินทั้งวันอีกแล้วนะครับผมแต่ว่าก็จะมีอะไรมาอัปเดตให้ฟังบ้างนั่นก็คือคุณแฟนผมก็ได้ทำการแวะจับเจ้าไอตัวเนี้ยครับไม่รู้มันเรียกว่าอะไรผมขอเรียกว่ามอสช็อปแล้วกันก็คุณเธอนั้นอยากได้น้องมอสช็อปกลับไปที่ฐานก็เลยแวะจับได้มาตัวหนึ่งนะครับผมพอจับเสร็จก็บินต่อนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มาถึงที่ฐานนะครับในตอนกลางคืนพอดีพอกลับมาถึงก็รีบเช็คเลยนะครับว่ามีตัวไหนอาหารหมดไหมก็สรุปว่าคือทุกตัวยังมีอาหารอยู่ครบนะครับและทุกตัวก็ยังอยู่ครบวันที่ 99 ก็ได้ทำการนำไดโนเสาร์ที่จับมาจากแดนหนาวนะครับมาปล่อยที่ฐานวิธีการปล่อยไดโนเสาร์นะครับนั่นก็คือการขว้างนั่นเองเหมือนโปเกบอลเลยแต่ว่ามันคือไดโนบอลนะครับคนละเรื่องกันจากนั้นในตอนเย็นผมก็เลยมาทำการลองผสมพันธุ์ไดโนเสาร์ดูนะครับซึ่งตัวที่จะทดลองนะครับนั่นก็คือเหล่าเทลิซิโนซอร์นั่นเองเพราะว่ามันมีตัวเมีย2ตัวแล้วก็ตัวผู้1ตัวแล้วก็ได้ไข่ของเจ้าเทลิซิโนซอร์มานะครับแต่เนื่องจากว่าตอนนี้ผมยังฟักไข่แล้วก็เลี้ยงลูกไดโนเสาร์ไม่เป็นจึงขออนุญาตเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนแล้วก็หาก100 วันหน้ามีจริงผมจะเริ่มทำการเพาะเลี้ยงเหล่าไดโนเสาร์น่ารักให้คุณผู้ชมได้รับชมกันถ้ามันมีจริงนะครับไอเรื่อง100 วันหน้าเนี้ยวันที่ 100 ก็เอาเป็นว่าขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ไม่ว่าจะดูจบก็ดีหรือดูไม่จบก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันก่อนจากกันไปก็ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับถ้าใครใจดีแต่กดไลค์นี่ก็ฝากกดหน่อยนะครับเพราะว่ามันกดฟรีแล้วก็กดทีเดียวก็พอเด้ออย่ากด2 ทีก็ตัวคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับที่ใช้เวลาตัดต่อหรือว่าทำนานกว่าคลิปอื่นๆพอสมควรเพราะว่าลองดูเวลารับชมโดยรวมเลยครับมันเยอะกว่าคลิปอื่นพอสมควรเลยถูกไหมก็เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์100 วันถัดไปสวัสดีครับแต่ช้าก่อนถ้าหากคุณผู้ชมสงสัยว่าคลิป200 วันเกมอาร์คนี้จะมีอยู่จริงไหมผมก็ไม่ขอพูดอะไรมากนะครับก็เอาเป็นว่าไปรับชมสปอยล์นี้กัน